นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะการเมืองไทยกลับมาร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ามีนายกรัฐมนตรีสำรองอักษรย่อสอศาลาจากสีน้ำเงินเอาตกลงจะมีหนึ่งคือตกใจอะไรก่อนนะฮะหนึ่งคือสอศาลาสีน้ำเงินก็ไปดูรายชื่อนะฮะของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีหรือเปล่าสอศาลาไม่มีนี่จากสีน้ำเงินและสีน้ำเงินคือพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่หรือตกใจที่สองคือหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรได้ทางการเมืองล่ะครับมีคนวิเคราะห์ว่าอาจจะมีเนื่องจากว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเผชิญมรสุมวิกฤตศรัทธาอย่างหนักฮะอย่างหนักเลยนะครับคุณผู้ชมหลากหลายประเด็นเลยนะครับซึ่งมันไปสอดคล้องกับโพลล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมเมื่อคะแนนนิยมของคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของท่านเนี่ยร่วงลงมานะครับแถมเริ่มทิ้งห่างจากคุณเท้งนัทพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยทิ้งห่างไปเป็น 5% แล้วนะฮะซึ่งคะแนนเรตติ้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงศึกภายในหรือสัญญาณเปลี่ยนทิศทางการเมืองไทยหรือไม่คุณผู้ชมซ้ำเติมฮะก็คือมหากาพย์ทุจริตโกงสอบข้าราชการท้องถิ่นระดับพันล้านหลายพันล้านครับล่าสุดมสวออกโรงสู้กลับครับแฉหลักฐานเด็ดพบว่ามีคนนอกเนี่ยแทรกแซงแอบไปเปิดไฟล์แก้คะแนน115 ครั้งฮะงานนี้ดูเหมือนว่าหวยกำลังจะไปตกที่5บิ๊กข้าราชการสถหรือไม่ซึ่ง5บิ๊กราชการนี่มีทั้งระดับอธิบดีและรองอธิบดีนะครับคุณผู้ชมแต่คำถามก็คือว่าอธิบดีรองอธิบดีนี่อันนี้คือบอสตัวจริงแล้วใช่หรือไม่หรือเป็นหมากเพื่อตัดปัญหาและปิดจบที่แค่5ข้าราชการนี้เท่านั้นแล้วสาวไปไม่ถึงบอสตัวจริงคุณผู้ชมต้องติดตามฮะทุกสเต็ปของการเมืองวันนี้กับ2ท่านครับคุณผู้ชมครับการนำคณะหลอมรวมประชาชนครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับคุณตู่ครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์ คล้ำไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับขอบคุณทั้ง2ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะอักษรย่อสอศาลามรสุมวิกฤตศรัทธาจนทำให้เขาบอกว่ามีข่าวเล่าข่าวลือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองพี่ตู่ครับสอศาลาเป็นนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวก่อนนะผมไปดูนะสอศาลาพอมีข่าววงไหนบ้างไหมครับว่าจะเป็นใครว่าจะเป็นท่านไหนถ้าเอาชื่อที่มีอยู่เนี่ยสีหศักดิ์สีศักดิ์สีเนี่ยตัวสอเสือใช่ครับแต่ศักดิ์นี่สอศาลาโอ้ถ้าย่อกันอย่างนี้ติดตัวย่อเขาต้องเอาตัวแรกเลยเนี่ยเหรอถ้าในบัญชีเนี่ยสีน้ำเงินที่ว่านี้ก็มีสีหศักดิ์คนเดียวเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยนี่มีแคนดิเดตนายก2 คนเท่านั้นสุภจีนี่ไม่ได้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเหตุณขนาดนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าเนี่ยนะครับว่าที่จะเปลี่ยนคำว่าสอศาลาเนี่ยทำให้คนจินตนาการไปยังนอกบัญชีซึ่งไม่สามารถเป็นได้ตามรัฐธรรมนูญเพราะว่าต้องอยู่ในบัญชีเท่านั้นเพราะว่าถ้าไปซีกพรรคประชาชนสิริกัญญาเขาก็ขำขันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสถานการณ์การเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอนว่าจะต้องเป็นไปตามนั้นแต่ว่าสถานการณ์ณขณะนี้ที่ผมดูอยู่นี่นะว่าความน่าจะเป็นกรณีของศาลรัฐธรรมนูญที่นัดอ่านคำวินิจฉัยเรื่องพรก.เงินกู้ในวันพฤหัสที่9นี้เนี่ยถ้าผลเป็นลบเช่นว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเป็นโมฆะเนี่ยต้องใช้เสียง2 ใน 3คือ6 เสียงเพราะว่า2 ใน 3คือ6 ใน 9ครับก็คือหมายความว่าต้อง6 ต่อ 3แต่ว่าผลนั้นเนี่ยนะครับเอาว่าลบเป็นโมฆะสมมติลบรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บัญญัติว่าให้นายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกจากตำแหน่งเพียงแต่ว่าก็เป็นเส้นทางว่านายกจะเลือกวิธีอย่างไรเช่นสมมุติว่าตัดสินใจว่าเอาละเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติไว้ก็ตามแต่เพื่อแสดงความรับผิดชอบตัดสินใจลาออก
แล้วสภาก็เลือกกลับมาได้อีกนะคือหมายความว่าคุณอนุทินลาออกก็สามารถเลือกคุณอนุทินกลับมาได้ ครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ว่าจะต้องแสดงอย่างนั้นไหมถ้าว่าบ้านเมืองมีความจำเป็นจะต้องไปจีนเนี่ยนะครับประธานาธิบดีสีเขานัดต่อเนื่องนะครับ ต่อจากทางอังเคิลเขาเนี่ย ครับ ก็อาจจะไม่ได้ตัดสินใจช่องนี้ แต่ว่ากฎหมายไม่บังคับ ครับ แต่ว่าที่น่าวิตกนั้นเนี่ย คือ ถ้ามีเหตุ ฮะ ก็คือเรื่องเนี่ยนะครับบัตรเลือกตั้ง คนทั่วไปนี่นะครับเวลาศาลนูนวินิจฉัยไม่รับคำร้องเนี่ยบาร์โค้ด QR โค้ดคือบุคคลธรรมดานะครับที่ไม่ได้อยู่ในสถานะของผู้ร้องนะครับเป็นผู้ร้องไม่ได้เป็นผู้ร้องนะครับที่ไม่เข้าช่องตามรัฐธรรมนูญ แต่สำนวนของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น ครับ ก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งก็อาจจะตัดสินเดือนนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เวลามันก็เนิ่นนานพอสมควร ครับ แต่ว่าถ้าตัดสินเป็นบวกก็ไปต่อไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าลบ ถ้าลบนี่ไปทั้งกระดาน หมายถึงสภาผู้แทนราษฎรทั้ง โอเค 500 คนก็ต้องไปนะครับ รัฐบาลก็ต้องไป ฮะ เป็นผลโดยปริยาย ฮะ ณขณะนี้ก็มีเรื่องอยู่เพียงแค่เนี้ยที่เห็นกระดานกันอยู่อะ ที่บอกว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองคือสอง แต่ เรื่องนี้ แต่ว่าก็ทั้งกระดาษ ถ้ากรณีว่าเรื่องบัตรเลือกตั้ง QR โค้ด โอเค บาร์โค้ด ฮะ เป็นลบเนี่ย แต่ว่าเรื่องอื่นๆ ณ ขณะนี้ผมยังมองไม่เห็น ได้ครับ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวคงขยายเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยว ครับ เปิดโอกาสให้อาจารย์สิโรธซึ่งชื่อนำหน้าโดยสสาราเช่นเดียวกัน ศิโรจน์ เอ๊ะหรือว่า มั้ย หรือว่าถูกวางตัว อาจจะใช่แต่เขาไม่ค่อยบอกอะ เขาเป็นคนรักษาความลับ เหรอคนนี้รักษาความลับได้ดีมากนะ อาจารย์สิโรธเอาอย่างนี้ คือไอ้ข่าวเล่าข่าวลือออกมาเนี่ยคือมันเป็นการปล่อยข่าวเฉยๆหรือเปล่าเพื่อที่จะกลบอะไรบางอย่าง หรือเพื่อที่จะส่งสัญญาณอะไรบ้างหรือเปล่าว่าการเมืองไทยน่าจะมีการเปลี่ยนทิศหรือเปล่าอาจารย์สิโรธมองไง ผมว่าเราไล่สายของการปล่อยข่าวเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างเห็นภาพนะครับว่าเรื่องเป็นการปล่อยข่าวของคนซึ่งอยากให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้ด้วยตัวเอง ครับ นะครับก็เลยมีการสร้างข้อมูลข่าวสารต่างๆมาคำว่าสสลาที่มีการพูดกันนี่นะครับไม่ได้หมายถึงคุณศรีศักดิ์นะครับเพราะคุณศรีศักดิ์ตัวย่อต้องเป็นสเสือนะครับผมว่าคนที่ตามการเมืองทราบดีว่าคนขบวนการที่ปล่อยข่าวเนี่ยพยายามจะให้สสลาพาดพิงไปถึงข้าราชการที่เพิ่งเกษียณอายุท่านหนึ่งนะครับว่าจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งหมายความว่าเรากำลังพูดถึงการพยายามจะให้มีการเปลี่ยนนายกด้วยวิธีทางนอกรัฐธรรมนูญ คือนายกของประเทศเราวันนี้คนที่จะเป็นได้เนี่ยต้องเป็นในบัญชีรายชื่อ ถูกครับ นะครับอย่างที่คุณจตุพรแกพูดไว้ก็คือว่าก็ของภูมิใจไทยก็คุณศรีศักดิ์นะครับของพรรคประชาชนที่มีอยู่ก็สสลาก็สิริกัญญา ครับ นะครับซึ่งสิริกัญญาเนี่ยไม่ใช่อยู่แล้ว ครับ คุณศรีศักดิ์เนี่ยฝั่งที่ต้องการเช็คบินคุณอนุทินก็คงจะไม่ได้อยากให้เขาขึ้นมาเป็น เพราะว่าคุณศรีศักดิ์ถ้าเป็นก็หมายถึงคุณอนุทินก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ยังคงเป็นเจ้าของพรรคตัวจริงอยู่ ดังนั้นวันนี้ผมคิดว่ามันมีความเคลื่อนไหวที่บางกลุ่มก็บอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมบางกลุ่มที่เสียงแตกนะครับเริ่มคอมเมนต์คุณอนุทินเริ่มคอมเมนต์สีน้ำเงิน ไม่พอใจอย่างนี้เหรอ ไม่พอใจซึ่งไม่รู้เป็นเพราะเหตุผลอะไร โอเค นะครับแต่ว่ามีหลากหลายเหตุผลนะครับแล้วก็พยายามขับเคลื่อนวันเนี้ยนะครับในที่สุดแล้วคุณอนุทินไปต่อไม่ได้ จะมีขบวนการพิสดารนอกรัฐธรรมนูญหรืออาจจะมีอุบัติเหตุด้านนิติสงคราม จนกระทั่งมีนายกนอกวิถีรัฐธรรมนูญเข้ามา แสดงว่าอันนี้เป็นภาพที่มันสะท้อนว่ามีรอยร้าวในรัฐบาลเองหรือเปล่า ถึงได้มีการปล่อยอย่างที่อาจารย์บอกว่า อาจจะมีบางกลุ่มในอนุรักษ์นิยมที่อาจจะไม่พอใจคุณอนุทินหรือเปล่า มันเป็นรอยร้าวภายในพรรคภายในกลุ่มก้อนของรัฐบาลหรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่รอยร้าวไทยในรัฐบาลนะครับแต่เป็นรอยร้าวในฝั่งอนุรักษ์นิยมด้วยกัน ที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมฝั่งอนุรักษ์นิยมจะต้องมีคุณอนุทิน หรือว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำเพราะว่าต้องยอมรับว่าในรัฐบาลเองก็เจอมรสุมหลายเรื่องนะครับแล้วก็เป็นมรสุมที่ผมคิดว่าคนซึ่งเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเองก็คงกระอักกระอ่วน เช่น อย่างที่คุณจตุพรพูดไปเรื่องของ QR code นะครับเรื่องของการจัดงบประมาณ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีปัญหาทั้งสิ้นหรือนะครับเรื่องของการโกงข้อสอบมหาดไทยนะครับก็เป็นเรื่องที่มีปัญหาอีก หรือเรื่องการบริหารเศรษฐกิจที่มีปัญหาเยอะก็เป็นปัญหาอีก กำลังจะถามว่าไอ้รอยร้าวที่บอกว่าในกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันรอยร้าวจากอะไรกลุ่มไหนก้อนไหนยังไงทำไมอาจารย์ถึงมองว่าอาจจะมีรอยร้าวมันมาจากเรื่องอะไรบ้างฮะโอเคโกงสอบนี้เหรอฮะ ไม่ครับ ห ผ อ ม อะไร คิดว่ามาจากความรู้สึกว่าทำไมพวกเราจะต้องไปให้อนุทินเป็นนายกในเมื่อพวกเราอาจจะมีนายกที่เป็นของเราเองได้ เพียงแต่มันอาจจะต้องมาจากวิธีทางนอกรัฐธรรมนูญอย่าลืมว่าประเทศเรามีคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมแบบนี้เยอะนะครับที่เห็นพรรคการเมืองไหนก็เกลียดหมด เห็นยศชนันท์ก็เกลียด โอ้ เห็นอนุทินก็เกลียด เห็นประชาธิปัตย์ก็หงุดหงิด แต่ถ้า เห็ เป็น นพรรคประชาชนก็หมั่นไส้ แต่ถ้าพรรคตัวเอง
ได้ โอเค แล้วถ้ามาจากนอกระบบไม่ติดขัด ต้องยอมรับว่าประเทศเรามีคนแบบนี้อยู่ไม่น้อย แล้วคนเหล่านี้เนี่ยมีสถานะทางสังคมที่มีเสียงดังพอสมควร คุณตู่เห็นด้วยไหมกับประเด็นนี้ผมอยากรู้เฉยๆว่าถ้ามันเป็นอย่างที่อาจารย์สิโรจน์กำลังวิเคราะห์อยู่นะว่าเป็นไปได้นะว่าอาจจะเป็นรอยร้าวของคนในกลุ่มอนุรักษ์นิยมกันเองว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเป็นคุณอนุทินนะทำไมไม่เป็นคนของเรา ก่อน มันจะ นะครับก่อนที่จะเปิดเรื่องตัวย่อสอเนี่ย ฮะ ก็พยายามจะอธิบายว่าบัดนี้เนี่ยระหว่างครูใหญ่กับนายกเนี่ยเขาแตกกันแล้ว เห็นไหมคือการปล่อยข่าวเขาต้องปูพื้นเรื่องราว เป็นลำดับแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ย ครับ คู่นี้เนี่ยแยกกันไม่ได้เลย ต่างคนต่างก็มีประสบการณ์ที่ชัดเจน ครับ นะครับ คือรวมกันเนี่ยนะครับก็เหนื่อยนะครับ แยกกันเนี่ยคือบรรลัยเลย โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คู่นี้จะแยกกันเนี่ยหาความเป็นไปไม่ได้ ทีนี้พอหย่อนตัวสอสาราเนี่ยความเป็นจริงก็เอ่ยชื่อได้นะครับ แต่ว่าสถานะของท่านไม่ให้แล้ว ก็คืออดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ โอ้เปิดตรงนี้ ก็คือหมายถึงคุณเศรษฐพุทธซึ่งบัดนี้ท่านเป็นองคมนตรีไปแล้ว ครับ คือในวงการนี้นะครับที่พยายามจะเปิดชื่อเนี้ยเพื่อให้เห็นว่าตามขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญ ตามปกติว่าที่อยู่ในบัญชีเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะไปได้ ก็หย่อนชื่อด้วยวิธีการปล่อยข่าวให้คนคิดกันไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโดยข้อเท็จจริงณขนาดนี้เนี่ยนะครับถ้าว่ากันตามรัฐธรรมนูญณขณะนี้เนี่ยสศาลาถ้าเป็นตัวแรกเนี่ยยังไม่มีโอกาสที่มีความเป็นไปได้ และสถานะของคุณอนุทินเนี่ยยังไม่มีประเด็นที่ต้องให้พ้นจากตำแหน่ง ถ้าอย่างนั้นการหย่อนชื่อโทษนะด้วยความเคารพท่านนะฮะสสาระออกมาหย่อนชื่อตัวย่อนี้เพื่ออะไรฮะ คืออย่างนี้ คือณขนาดนี้เนี่ยนะครับมันก็สะท้อนสองมุมก็คือหมายความว่าอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยต้องยอมรับว่าคนก็มีความรักใคร่ท่านอยู่ชื่นชม ฮะ นะครับหลากหลายบริบท ครับ ในเรื่องของจุดยืน ครับ ที่มีต่อกับรัฐบาลก่อนหน้านี้ ไม่ว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิงคุณนะครับอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติคนนี้เขามีจุดยืน ครับ นะครับแล้วก็ยังอยู่ในวัยหนุ่ม แต่ว่าสถานะวันนี้ไม่ได้ ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อไม่สามารถที่จะหย่อนชื่อคนในบัญชีได้คือคนที่เขาหย่อนข่าว ย่อมเล็งเห็นผลนะครับคือในทางการเมืองก็ปล่อยให้มันนะครับก็คือหมายถึงว่าจุดเริ่มแรกในการหย่อนไป เพื่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่น มีแรงกระเพื่อมหน่อย มีแรงกระเพื่อมแต่ว่าผมก็มองว่ายังอยู่ในลักษณะของการปล่อยข่าว เท่านั้น มากกว่าที่จะมีความเป็นจริง อ่าฮะ นะครับจนกว่าถ้ามันมีเหตุอื่น ๆ ปัจจัยอื่น ๆ ซึ่งขณะนี้ยังไม่เห็น อาจารย์ชโรจน์เสริมให้ในประเด็นนี้น่าสนใจ ผมเห็นด้วยกับคุณ คุณตู่ จตุพร พูดมาแล้วนะชื่อนี้ ใช่ผมคิดว่าผมเห็นด้วยกับคุณจตุพรนะครับว่ามันเป็นการปล่อยข่าว ซึ่งยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยในเงื่อนไขปัจจุบัน ยกเว้นจะมีเหตุการณ์พิสดารมากนะครับเช่น รัฐธรรมนูญมีอันเป็นไปมีการสร้างสถานการณ์ไว้วันนี้นายกตามบัญชีรายชื่อ ซึ่งมีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคุณศรีหศักดิ์คุณยศชนันท์คุณสิริกัญญา คุณณัฐพงศ์คนทั้งหลายไม่สามารถมาเป็นนายกประเทศไทยได้เลย ซึ่งคุณต้องมีการสร้างสถานการณ์เยอะมากนะครับสถานการณ์ที่ว่านี้คืออะไรนะครับสถานการณ์ที่ว่านี้ก็คือสถานการณ์คล้ายๆกับสมัยคุณทักษิณเป็นนายก ครับ ปี 49 สร้างความชุลมุนสร้างความปั่นป่วน สร้างความวุ่นวายขึ้นมาจนคนรู้สึกว่านายกในระบบทั้งหลายเนี่ยไปต่อไม่ได้ ซึ่งณวันนี้เงื่อนไขตรงนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันแสดงว่าอะไรนะครับ มันแสดงเห็นว่ามันมีกลุ่มคนซึ่งอาจจะไม่ชอบรัฐบาล ซึ่งการไม่ชอบรัฐบาลเนี่ยไม่ผิดนะครับการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็ไม่ผิดแต่ว่าอาจจะมีกลุ่มที่ไม่ชอบรัฐบาลวิจารณ์รัฐบาลแล้วเลยธงไปนิดนึงพยายามจะ discredit รัฐบาลนะครับคือการโยนพูดตรงๆคือการโยนชื่อผู้ว่าแบงค์ชาติขึ้นมาเปรียบเทียบกับนายกเนี่ยนายกก็เสียเปรียบไหม คนก็จะรู้สึกโดยปริยายว่านักการเมืองเนี่ยนะครับสู้ผู้ว่าแบ่งชาติไม่ได้ แค่โยนขึ้นมาก็ทำให้มันเกิดการด้อยค่านายก อันนี้คือการ โดยป ห ย วั ย งผล เพราะจริง ๆ นี่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตั้งหลายท่านทำไมไม่เอ่ยชื่อในรายชื่อที่เป็นแคนดิเดตอยู่แล้ว ใช่เพราะเขาต้องการเปรียบให้คุณอนุทินดูแย่ลงไงเพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยข่าวนี่ก็คือคนที่เป็นศัตรูคุณอนุทิน โอ้โหคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงตรงนี้นะฮะอาจจะต้องไปดูเรื่องของโพลด้วยนะฮะเพราะมันสะท้อนออกมาโพลล่าสุดคุณผู้ชมครับคะแนนนิยมของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ถอยลงนะฮะกว่าไตรมาสแรกที่มีการทำโพลเดี๋ยวเรื่องโพลแป๊บหนึ่งนะนี่ดูตรงนี้ก่อนแค่ดูตัวเลขก่อนนะคุณผู้ชมครับนี่คือนิดาโพลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ 2 ก็คือเข้าใจว่านี่คือไตรมาสที่ 2 ถูกต้องไหมครับสีเหลืองคือไตรมาสที่1นะครับตัวเลขของไตรมาสที่1นะสีเหลืองด้านล่างพอมากรอบสีแดงนะฮะบล็อกสีแดงคือไตรมาสที่ 2 สังเกตของท่านนายกอนุทินครับไตรมาสที่1เนี่ยคะแนนนิยมของท่านอยู่ที่ 29.4% 29.4% นะครับพอมาไตรมาสที่ 2
ลงไปเหลือแค่ 21.68% นี่ลงไปประมาณ 7% กว่า ถือว่าเยอะมากนะฮะการลงขนาดนี้นะคุณผู้ชม ส่วนคุณเท้งเองก็ลงเหมือนกันนะฮะจาก 30.6 ลงมาที่ 26.08 ครับคุณผู้ชมผมขอเนี่ยพักสักครู่นิดเดียวเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์ในประเด็นนี้เรื่องของโพลกันต่อนะครับผู้ชมครับยังมีกรณีของสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยออกมายืนยันนอนยันนั่งยันนะครับว่าพรรคไม่มีสสรามีแต่อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไปถึงในช่วงนี้นะครับอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะฮะแล้วก็คุณตู่จตุพรนะครับคุณผู้ชมไปดูโพสต์ของคุณกรวีนะปริศนานันทกุลหน่อยนะฮะสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยและท่านเป็นประธานวิปรัฐบาลนะครับท่านออกมาเลยนะฮะสยบข่าวลือว่านายกสสราผ่าน Facebook ส่วนตัวท่านบอกว่าพรรคนี้ไม่มีสสรามีแต่อนุทินนี่ฮะตามโพสต์ของท่านนะครับและระบุเพิ่มเติมบอกว่าช่วงนี้มีคนพยายามปล่อยข่าวปล่อยตัวย่อปล่อยชื่อบุคคลเพื่อสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยมีผู้นำเพียงคนเดียวคือหัวหน้าอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเราวิเคราะห์กันอยู่นะครับทั้งสองท่านทั้งคุณตู่และอาจารย์ศิโรจน์นะครับมองคล้ายๆกันเป็นการปล่อยเพื่อสร้างแรงกระเพื่อมบางอย่างปล่อยเพื่อให้มันเกิดการพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กันบางอย่างใช่อาจารย์ศิโรจน์ถึงขั้นบอกว่าเป็นการเหมือนทำให้ท่านนายกเนี่ยดูด้อยไปเลยถ้าสสรานี่มาถูกต้องไหมครับซึ่งอันนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือภาพรวมของท่านนายกรัฐมนตรีกับกรณีสสรานะครับแต่ขอดูนิดาโพลแล้วให้สังท่านวิเคราะห์นะครับเอาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับนิดาโพฮะจริงๆมี2สำนักใหญ่แต่เอานิดาโพก่อนนะครับผู้ชมดูฮะครั้งที่1ถึงครั้งที่2นี่ทีมงานถูกไม่เถียงทำใช่ไหมที่มาก็คือจากนิดาโพนะเรื่องคะแนนนิยมทางการเมืองไตรมาสรายไตรมาสนะครับครั้งที่2ครับบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิฮะครั้งที่1เนี่ยไตรมาสที่1ถูกไหม 30.6% ครั้งที่2ตกลงมานะฮะเหลือ 26.08% คุณผู้ชมครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครั้งที่1เนี่ยอยู่ที่ 29.4 ซึ่งใกล้เคียงกับคุณณัฐพงษ์นะห่างกันประมาณสัก 1% นิดๆแต่พอมาครั้งที่2ครับล่วงลงมาจาก 29.4 เหลือ 21.68 ลงมาประมาณ7%กว่าแต่ห่างจากคุณณัฐพงษ์ประมาณ 5%อันนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างหรือไม่ของคะแนนที่ห่างกันขนาดนี้ทั้งสองท่านคิดอย่างไรอ่ะคุณตู่ก่อนแล้วฮะคะแนนนิยมลงมาเลยโดยเฉพาะคุณอนุทินนะเป็นนายกนะคือต่างคนต่างลงรัฐบาลลงมากกว่าฝ่ายค้านนะครับ ในตัวเลขก็ยังไม่ห่างกันมากทั้งเนี่ยนะครับทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลก็ต้องไปคิดเหมือนกันนะเพราะว่าในบัญชีนี้เนี่ยนะครับมีลำดับ3ลำดับ4ขึ้นนะแล้วก็หาไอ้ที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ยที่มีความนิยมมากขึ้นคือหาความเหมาะสมไม่ได้ยังมีความนิยมมากขึ้นยังไม่รู้ แต่หมายความคือยังไม่รู้เป็นใครด้วยซ้ำนะไอ้อันดับ5เนี่ยยังได้รับความนิยมมากขึ้นแต่ว่าที่1ที่2ต่างก็ลดลงทั้งคู่คือถ้าผมมองกระดานในลักษณะนี้เนี่ยทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลเนี่ยจะต้องตระหนักแล้วนะเมื่อมีการหย่อนเรื่องสสราเนี่ยไอ้นี่คือหมายความว่าเขามองในกระดานการเมืองแล้วเวลาเขามองทางกระดานการเมืองก็เห็นว่าไอ้การเมืองมันไปไม่ได้นะไม่ได้เป็นการสลับความนิยมระหว่างฝ่ายค้านรัฐบาลแต่ว่าถ้ามองในฐานะที่เป็นนักการเมืองมาเนี่ยอันนี้เป็นการสื่อถึงกระดานการเมืองนะไม่ได้แบ่งว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านคือทั้งการเมืองทั้งกระดานการเมืองก็คือว่าต่างคนต่างลดนะใช่ลดนะครับลดจะลดจำนวนเท่าไหร่ก็ตามเลยนะครับจะลด4หรือจะลด6 7ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่างไรก็เป็นการลดแต่ว่าผลพวงก็คือถัดจากนี้ว่ากระดานทางการเมืองนะครับมันอาจจะมีผลในวันข้างหน้านะครับซึ่งต่อเนื่องจากการปล่อยข่าวหย่อนชื่อสสลายมันจะสอดคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นผลโพลมันก็จะสอดคล้องกับกระดานทางการเมืองนะครับว่าถ้ากระดานทางการเมืองทั้งกระดานนี้มันไปไม่ได้มันไม่ได้อยู่ความนิยมระหว่างคุณอนุทินกับคุณณัฐพงษ์แต่มันทั้งกระดานโดยรวมนะครับตัวเลขนี้มันไม่ได้ทิ้งขาดดุดลุ่ยกันเสียเมื่อไหร่ละนะครับแต่ว่ากระดานมีปัญหาแล้วอาจารย์ศิโรจน์แต่ว่าของท่านนายกนี่แต่ก่อนเนี่ยกับคุณณัฐพงษ์ในไตรมาสแรกเนี่ย
ใกล้เคียงกันมากนะห่างนิดเดียวนะแต่พอมาครั้งที่2นี่คือห่างกันเยอะขึ้นอีกนะถึงแม้ทั้ง2ท่านเนี่ยความนิยมจะลดลงมานะครับแต่มันห่างขึ้นเยอะขึ้นด้วย ใช่ อาจารย์ศิโรจน์มองกระดานนี้ยังไง ก็ของคุณณัฐพงศ์เนี่ยลดลงประมาณ 4%ของคุณอนุทินลดไป 8% ครับ เพราะฉะนั้นก็ลดมากกว่าคุณณัฐพงศ์ ครับ 1 เท่าตัว ครับ แกปก็เลยห่างกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าวันนี้คนเบื่อการโจมตีทางการเมืองคือทั้งคุณณัฐพงศ์และคุณอนุทินเป็นตัวท็อปของฝ่ายตัวเองทั้งคู่นะครับคุณณัฐพงศ์เป็นตัวท็อปของฝ่ายค้านคุณอนุทินเป็นตัวท็อปของฝ่ายรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือสงครามของคุณณัฐพงศ์กับคุณอนุทินเนี่ยที่มันประลองกำลังกันมาเกือบ1 ปีเนี่ยผลของสงครามเนี่ยช้ำทั้งคู่คุณ เจ็บทั้งคู่ อนุทินก็ทำคุณเท้งเจ็บจาก 30 เหลือ 26 คุณเท้งก็ทำคุณอนุทินเจ็บจาก 29 เหลือ 21นึกออกไหมมันช้ำทั้งคู่จากการโจมตีกันไปโจมตีกันมาแล้วถ้าเกิดคุณทินสังเกตนะครับฝั่งซึ่งเป็นตัวประกอบตัวละครแถว 2 ของทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยคะแนนพุ่งคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวแถว 2 ของฝ่ายค้านเพราะพรรคเขาเป็นอันดับ 2 ของฝ่ายค้าน ครับ คุณยศชนันท์เนี่ยเป็นตัวอันดับ 2 ของฝ่ายรัฐบาล ครับ อันดับ 2 ทั้งคู่เนี่ยคะแนนขึ้นเป็นเพราะอะไรผมก็เป็นเพราะว่าทั้ง 2 คนเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลางสมรภูมิของความขัดแย้งทางการเมืองเพราะว่าเวลาพรรคประชาชนจะชนรัฐบาลก็ชนอนุทิน เวลาคุณอนุทินจะชนฝ่ายค้านก็ชนณัฐพงศ์คุณอนุทินจะไม่ไปชนอภิสิทธิ์นะครับเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เล็กกว่าพรรคประชาชนในแง่ฝ่ายค้านและพรรคประชาชนถ้าจะชนรัฐบาลก็จะไม่ไปแตะคุณยศชนันท์เพราะว่าเขาเล็กกว่าคุณอนุทิน ดังนั้นเนี่ยนะครับการชนของสองช้างศาลของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยทำให้ฝั่งที่ได้เปรียบคืออภิสิทธิ์และยศชนันท์เนี่ยกลายเป็นคนซึ่งไม่มีภาพความบอบช้ำไปโดยปริยาย แต่ว่าถ้าเกิดกลับไปอยู่ที่ประเด็นที่พี่ตู่จตุพรแกพูดเนี่ยน่าสนใจตรงนี้นะครับคือว่าบรรยากาศทางการเมืองมันทำให้คนรู้สึกเบื่อทั้งฝั่งรัฐบาลและฝ่ายค้านขณะเดียวกันนะครับฝั่งที่เบื่อมากก็คือฝั่งที่เป็นแกนนำของทั้งสองฝ่าย ส่วนฝั่งที่เป็นแถว 2 ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยคะแนนกระเตื้องแต่ไม่มากพอจะเป็นรัฐบาล เพื่อไทยไม่มีทางเป็นรัฐบาลได้ เช่นเดียวกับอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์ก็ยังไม่สามารถจะเป็นแกนนำฝ่ายค้านแทนพรรคประชาชนได้เพราะฉะนั้นในที่สุดถ้ามันลากกันไปอย่างนี้เรื่อยๆคนจะเกิดความรู้สึกว่าโอ้โหการเมืองมันไม่มีความหวังเลยนี่มันดูมีแต่ความสิ้นหวังไปหมดฝ่ายค้านพรรคประชาชนเราก็ไม่ชอบใจอนุทินบริหารประเทศก็มีปัญหาตัวเลือกในระบบไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทยเองก็ยังไม่สามารถขึ้นมาได้อันนี้แหละมันคือการทำให้การเมืองมันอยู่กับความรู้สึกว่าประเทศไม่มีความหวังประเทศมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้โยงกับเรื่องการโยนชื่อเรื่องของการดึงพลังนอกระบบเข้ามา ผมขอกลับมาที่สิ่งที่คุณจตุพรพูดเมื่อเบรกที่แล้วนะครับตอนเริ่มต้นของรายการเกี่ยวกับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเลือกตั้งอันนี้ที่ผู้ตรวจการถูกต้องไหมครับแล้วก็รวมถึงกรณีของพรกกู้เงิน งบประมาณ กู้ เงิน4 แสนล้าน 4 แสนล้านใช่ไหมครับที่วันพฤหัสวันพุธหรือพฤหัสนี้นะที่จะ พฤหัส พฤหัสวันที่ ครับ 9 วันที่ 9 นะครับก็จะมีการอ่านคำวินิจฉัย ตรงนี้มันจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เราต้องเฝ้าจับตามองหรือเปล่าฮะอาจารย์ศิโรจน์ ต้องเฝ้าตับตานะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องของไอการกู้4 แสนล้านมันก็มีอยู่ไม่กี่สูตร สูตรที่ 1 คือ4 แสนล้านใช้ได้ทั้งหมดนะครับสูตรที่ 2 คือ4 แสนล้านใช้ไม่ได้ทั้งหมด สูตรที่ 3 คือใช้ได้แค่ครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังใช้ไม่ได้นะครับแล้วสูตรที่ 4 ก็คือ3 สูตรนะครับมีอยู่ 3 สูตรใหญ่ๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นสูตรซึ่งใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยดีกับรัฐบาลใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นสูตรที่ 2 คือใช้ไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลช้ำนะครับหรือถ้าเป็นสูตรที่ 3 ก็คือใช้ไม่ได้แค่ครึ่งหลังคือครึ่ง2 แสนล้านเรื่องปฏิรูปโครงสร้างพลังงานยังไงรัฐบาลก็ช้ำเพราะฉะนั้นดูจากความเป็นไปได้ที่จะช้ำเนี่ยมันมีอยู่2 ใน 3 ใน 3 ที่จะช้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อช้ำแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับในแง่กฎหมายเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการเถียงกันว่า ถ้ามันเกิดสูตรซึ่งคว่ำทั้งหมด หรือคว่ำแค่เฉพาะครึ่งหลังเนี่ยคุณอนุทินจะเป็นนายกได้หรือเปล่า ประเด็นนี้มันจะมาแน่ว่ารัฐบาลจะต้องรับผิดชอบแค่ไหน มันเหมือนทุกอย่างมันถูกวางมา มาสุกงอเมาใกล้ๆช่วงเวลานี้ มันคือการเหมือนกับมีวงออร์เคสตราที่พยายามทำให้คนรู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับอย่างเช่นเรื่องของ4 แสนล้านเนี่ยในที่สุดแล้วตามกฎหมายที่นักกฎหมายเถียงกันเนี่ยทุกคนคิดคล้ายๆกันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ช่องทางที่จะทำให้นายกต้องออก ต่อให้ศาลตัดสินว่าผิดก็ตาม แต่ว่าในแง่ความรู้สึกการเมืองเนี่ยนะครับพี่ตู่ก็รู้ว่าเรื่องนี้มันทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองได้ ถ้ามันคว่ำนะครับหรือคว่ำแค่ครึ่งนึง2 แสนล้านเสียงเรียกร้องว่านายกจะต้องรับผิดชอบเนี่ยมันก็จะดังขึ้นมาจากทุกกลุ่มนะครับมาค้าบูชาของการประชาทันมันจะตามมา มันเป็นจิตวิทยาแบบหนึ่งพี่ตู่เล่นการเมืองมานานนี่คือจิตวิทยาแบบห ถู นึ่ง กต้องบางครั้งในทางการเมืองเนี่ยไประวังเรื่องหลักๆเนี่ยตอนที่ผมเป็นสสสมัยระหว่างคุณสมัครเนี่ยไปป้องกันนู่นนี่สารพัดอะ
ใครคิดว่าจะมาคว่ำคากระทะกระตะหลิวอะ ไม่ทัน ทำกับข้าวใช่ไหม ไม่ทันระวัง ก็คือหมายความว่ามาตายเอาจุดที่ใครคาดไม่ถึงว่านะครับไปตายคากระทะเนี่ยชนะมาทุกสนามนะครับผ่านมาทุกสมรภูมิ ครับ แต่มาเดี่ยงเอาเรื่องที่ไม่ควรจะเป็น ในทางการเมืองณขณะนี้เนี่ยที่ผมก็มองตามบริบทนะครับว่าเรื่องพรกเงินกู้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณอนุทินจะต้องตัดสินใจอย่างไร ถ้าผลเป็นลบ ครับ นะครับ ซึ่งถ้าจะแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองนะครับ ไม่เหมือนนักการเมืองคนอื่นๆ เช่นว่าตัดสินใจลาออกแล้วก็สภาเลือกกลับมาใหม่ ฮะ แสดงความรับผิดชอบ เพราะว่า spirit เพราะว่าหลักการเรื่องพรกนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าสภาผู้แทนราษฎร หรือวุฒิสภาไม่เห็นชอบเนี่ยแต่ว่าที่ดำเนินการมาก่อนหน้านี้นะครับ ถือว่ามันมีผลทางกฎหมายแล้ว ครับ เช่นเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญ ครับ นะครับจึงยังไม่มีผลยกเว้นว่าตัวเองจะเปิดช่องสำหรับเรื่องการแสดงสปิริตแต่ในทางการเมืองนั้นเนี่ยที่ว่าถ้าเป็นลบเนี่ยเสียงมัน6นะ6 จาก 9นะครับทำให้ประเมินเรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะเริ่มยากตามลำดับ คือในทางการเมืองเนี่ยนะครับพอมันเริ่มจุดเห็นมันจุดมีปัญหาแล้วหลังเหมือนเข็มที่เป็นสนิมไปปักอะและหลังจากนั้นเนี่ย มันจะ บาด ลาม ทะยักมันจะลุกลาม ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าผมฟังที่คุณเอกนิติเนี่ยนะครับคือพร้อมที่จะรับมือก็แต่ละคนก็ไม่ได้ว่ามั่นใจอะไรที่ไม่ผิดเอาอะไรแน่กันไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามอะ ครับ สถานการณ์มันบีบรัดเหลือเกิน โอเค โดยเฉพาะแผนการเดินทางไปจีนน่ะนะครับเพราะว่าห่วงระยะเวลามัน ใกล้เคียงกัน คาบเกี่ยวมาก ครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนัดเรื่องบัตรเลือกตั้งวันไหน ถ้ามันเรียง2เรื่องอันเนี้ยนะครับมันต้องคิดอ่านว่ามันจึงเป็นกระดานทางการเมือง ที่บอกว่าทั้งฝ่ายค้านนะครับทั้งรัฐบาลผู้นำทั้งคู่เนี่ยแต้มลดมากลดน้อยเนี่ยแต่ที่น่าห่วงก็คือกระดานทางการเมือง ถ้าผลของ QR code บาร์โค้ดเป็นลบนะเป็นบวกก็เดินหน้าได้ต่อ แต่ถ้าลบนี่ ไปทั้งกระดานเลย อันป่วน อ่ะคุณผู้ชมครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมจากสวนดุสิตโพลสำรวจรายเดือนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ถ้าเขาบอกว่าถามถึงนักการเมืองฝั่งรัฐบาล ที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดนะโพลออกมาประชาชนก็ยังให้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนี่คือฝั่งของรัฐบาลที่มีผลงานโดดเด่นมากที่สุดนะฮะนี่คือสวนดุสิตโพลนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้ามาดูฝ่ายค้าน นักการเมืองนะฮะที่ทำคะแนนแซงหัวหน้าพักเลยนะฮะก็คือคุณรัชนกศรีนอกฮะนักการเมืองฝ่ายค้านที่มีบทบาทด่วนเด็กมากที่สุด โดยผลงานที่ประชาชนชื่นชอบที่สุดของรัฐบาลคือโครงการไทยช่วยไทย plus ในขณะที่ผลงานอันดับหนึ่งของฝ่ายค้านคือการตรวจสอบโครงการ THAI Passport ตอนนี้เอากันตรงๆเลยนะฮะวิเคราะห์กันแบบตรงๆเลยฟันธงแรงๆเลยนักวิเคราะห์เขาบอกว่าตอนนี้คุณเท้งเนี่ยอาจจะไม่สามารถนำพักได้แล้ว เพราะพ่ายแพ้ทั้งสนามเลือกตั้งใหญ่และสนามท้องถิ่น แถมคะแนนนิยมส่วนตัวก็ตกต่ำลง คิดอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้เป็นคนสมาชิกพรรคเขาไงไอ้เรื่องแบบ แต่ แบบ มันมองข้างนอกเข้าไปว่าเฮ้ยเขา ผมว่าเวลาพรรคจะเอาใครหรือไม่เอาใครมันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในพรรคเขาด้วยไงคือในมุมคนนอกก็จะดูว่าใครทำพรรคแล้วคะแนนโตขึ้นโตลงใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาพรรคจะเอาใครมันก็มีปัจจัยในพรรคว่าพรรคมีตัวละครกี่คน ครับ นะมีคนไหนที่จะหยิบขึ้นมาได้ 1 2 3 4นะครับผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกพรรคจะมีปัญหาแบบนี้อย่างเช่น สมมติเรามองไปยังเพื่อไทยหรือประชาธิปัตย์เนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันก็มีคุณจุลพันธ์ขึ้นมาอภิสิทธิ์มีอภิสิทธิ์ประชาธิปัตย์มีอภิสิทธิ์ขึ้นมานะครับทั้งหมดนี่ก็คือจะเกิดจากเงื่อนไขที่มันจำกัดภายในพรรคเขานะครับผมคิดว่าพรรคประชาชนเองก็เจอภาวะแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าคุณเท้งนะครับตอนนี้ไม่ทำให้พรรคชนะในสนามเลือกตั้งใหญ่นะครับแล้วสนามผู้ว่ากทมก็ไม่ชนะนะครับแต่ว่าการกระเตื้องในสนามสกมันก็มี ครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้พรรคต้องจัดการเองนะครับว่าจะเอายังไง ผมก็ไม่รู้ว่าพรรคเขามีตัวแล้วคนอื่นนอกจากคุณเท้งหรือเปล่า โอ ตอบ เค ไม่ได้ อ่ะคุณตู่คิดยังไงในประเด็นนี้ผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวกลับมาฟังคุณตู่วิเคราะห์ประเด็นนี้ แต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับมหากาพย์โกงข้อสอบมหากาพย์สอบทุจริตสอบนะฮะข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเริ่มต้นมานี่10 กว่าวันแล้วมั้งตั้งแต่วันที่มันเกิดเหตุใช่ไหมปรากฏว่าจนถึงวันนี้ นานมากแล้วนะ คุณผู้ชมครับ ยังเหมือนจับใครอะไรยังไงไม่ได้เลยทำไมมันดูช้าทั้งที่มันก็มีความชัดเจนในหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะเจ้าของบ้านทาวน์โฮมอ่ะที่ตำรวจเข้าไปอ่ะ แล้วไปจับอ่ะแล้วนั่งใส่ชุดข้าราชการอ่ะนั่งแก้ตัวเลขอยู่อ่ะทำไมถึงวันนี้มันยัง
ไปไม่ถึงไหนทั้งที่เขาสัมพันธ์ค่าเสียหายเนี่ย 4,000-5,000 ล้านเลยนะ ผมไม่รู้เจ้าของบ้านยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าด้วยซ้ำ อ้าวขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่รู้หายไปไหนอะ อ้าวมสวเขาออกมาสวนกลับเหมือนกันนะเพราะเขาบอกเขามีหลักฐานเด็ดนะมีการแก้ไขคนอื่นเข้ามาแทรกแซงบุคคลภายนอกเข้ามาแทรกแซงคะแนนเนี่ยแก้ถึง 115 ครั้งอ่ะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับติดตามครับ แก้คำตอบ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียวเรากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่อาจารย์ศิโรจน์นะครับและคุณตู่จตุพรนะฮะเอาเข้าประเด็นนิดนึงนะฮะคุณตู่ ครับ วิเคราะห์กันเพิ่มเติมนิดนึงนะจากที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์ไปเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนนิยมของคุณเท้งนะครับคือนักวิเคราะห์เขาฟันธงบอกว่าอาจจะไม่สามารถนำพักได้แล้วนะครับแต่ยังอุ้มอยู่เขาตั้งข้อสังเกตนะยังอุ้มอยู่เพราะอะไรนะฮะอาจจะเพราะเรื่องของคดีความ 40 สสแต่นอกเหนือจากนั้นอุ้มเพื่อรอปี 2572 หรือเปล่ารอเวลาที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกลับมาสู่สนามการเมืองหรือไม่พี่ตู่วิเคราะห์ไงครับก็มีข่าวนะครับที่มีการวิเคราะห์ไว้เป็นอย่างนั้น คือคุณเท้งเนี่ยเขาก็มีชนักติดเรื่อง 44 สส ครับ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของศาลฎีกา ครับ ซึ่งก็จะไปอย่างรวดเร็วเขาจะเป็นการพิจารณาเพียงแค่ศาลเดียวเท่านั้นนะครับ คนที่ได้ลำดับหนึ่งนะครับในความนิยมของฝ่ายค้านคุณไอเนี่ยนะครับซึ่งสะสมโทษเอาไว้ 6 ปีเนี่ย ครับ ซึ่งก็รออุทธรณ์ฎีกา เห็นไหมว่าหนึ่งที่หนึ่งที่สองเนี่ยเขาเรียงกันมาความจริงครั้งที่แล้วคุณไอ้ก็เข้าลำดับหนึ่งเหมือนเดิม ครับ นะครับ เพียงแต่ว่าเห็นไหมปลายทางของทั้งที่หนึ่งที่สองนั้นน่ากังวลอย่างยิ่งอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเดิมเนี่ยเคยเบียดนะครับแล้วก็ลงไปลำดับสามเช่นเดียวกับซีกรัฐบาล คุณยศนันท์เนี่ยปกติก็ลำดับสองนะครับครั้งนี้คุณเอกนิติแซงกันนะคุณสุภจีซึ่งหายไปที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ กลับมาได้แล้ว ครับ นะครับพร้อมกับเสียงเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือการเมืองก็คืออารมณ์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้น ฮะ ๆ เพียงแต่ว่ากรณีของสวนดุสิตน่ะเขาแยกความนิยมว่าฝ่ายรัฐบาลคุณนิยมใคร ฝ่ายค้านคุณนิยมใครนะครับ ทีนี้ท่วงทำนองการเมืองที่มันลุ่มๆดอนๆนั้นเนี่ยนะครับมันต่อแถวกันทั้งหมดอะนะครับในซีกฝ่ายค้านเนี่ยคุณสิริกัญญานี่ก็จอเหมือนกันนะเห็นไหมคือคดีเดียวกับคุณเท้งเห็นไหมแต่ว่านี่นะครับเหลือเนี่ยนะครับเพียงแค่2 คนในซีกฝ่ายค้านคืออภิสิทธิ์กับไอติมที่ไม่มีชนักติดคดีกันอยู่ ในฝั่งรัฐบาลนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในซีกของภูมิใจไทยเนี่ยก็ยังเป็นคุมเบ็ดเสร็จพรรคเพื่อไทยก็เหลืออาจารย์เชนรอดเข้ามาคนเดียว และก็ลำดับก็ถัดหล่นไปหนึ่งอันดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอารมณ์ของสังคมเนี่ยมันพิสูจน์ได้เห็นว่าการเมืองนั้นเนี่ยนะครับคุณสามารถพิสูจน์ตนในแต่ละไตรมาสได้ตลอดเวลา ก็คือหมายความว่าเคยได้รับความนิยมอย่างไรนะครับครั้งต่อไปอาจจะไม่ได้รับความนิยมกันเท่าเดิม ครับ เพียงแต่ว่าคนมีความรู้สึกคุณเท้งฐานะผู้นำฝ่ายค้านเพราะว่าฐานะรัฐบาลเนี่ยถ้ายศนันท์มาเหนือคุณอนุทินไอ้นี่มีปัญหาเห็นไหมหรือแม้กระทั่งเอกนิติมาเหนือคุณอนุทินก็มีปัญหาแต่คุณอนุทินซีกรัฐบาล ตัวนายกก็ยังยืนหนึ่งได้ ครับ เพียงแต่ว่าซีกผู้นำฝ่ายค้านมายืนสองแม้ว่าลำดับหนึ่งจะเป็นลูกพรรคตัวเองก็ตาม แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นมันอารมณ์ของคนเนี่ยนะครับเขาก็จะชอบในลักษณะเฉพาะในขณะนั้นๆทั้งที่เนี่ยนะครับในซีกกระดานฝ่ายค้านอยู่ในกลุ่มเสียงแทบทั้งสิ้นนะครับ3 ใน 5นั้นนะมีคดีที่เป็นชนะกันอยู่ อ่ะนั่นคือวิเคราะห์กันประมาณนี้ แต่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน และแขกรับเชิญของเราทั้ง2 คนไปเรื่องของการโกงกันหน่อยคุณผู้ชมครับมหากาพย์ความอื้อฉาวการทุจริตสอบข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะฮะเริ่มต้นวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมสัปดาห์ใหม่แล้วนะครับจนถึงป่านนี้ก็ล่วงเลยมาเป็น10 วันแล้วนะแต่กลับยังไม่มีผู้กระทำความผิดคนไหนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือถูกจับกุมเลยแม้แต่คนเดียวมีแต่บจ.แล้วนะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบใช่ไหม ครับ ตรวจสอบวินัยจะเรียนเชิญคนนี้คนนั้นมาขนาดเจ้าของบ้านทาวน์โฮมนะครับผอ.พิชิตแต่พูดชื่อเลย ซึ่งไม่รู้จะชัดเจนขนาดไหนแล้วว่าบ้านเขาอะแล้วเนี่ยไปเจอภาพเนี้ยที่มีชื่ออะอยู่ใช่ไหมเป็นเจ้าของบ้านอะ ใช่ เนี่ยยังล่องหนอยู่เลยไม่รู้อยู่ที่ไหนคุณผู้ชม และไอ้เงินสะพัดกว่า 4,000-5,000 ล้านบาทนั้นมันอยู่ที่ไหนกันแน่ไอ้เงินทุจริตอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยนะฮะ
เรื่องแรกก่อนจะสาวไปถึงบิ๊กบอสไหมบิ๊กบอสไหมผมถามตรงนี้อาจารย์ศิโรจน์คิดว่าจะไปถึงไหมเรื่องสอบข้าราชการท้องถิ่นเนี่ย ผมว่าวันนี้ถ้าไม่ถึงเนี่ยนะครับมันจะมีคนพังนะครับแล้ว ใคร ก็ พังอะฮะ รัฐบาลดีครับ คือกระแสสังคมเนี่ยนะครับถ้าเรื่องนี้จบแค่ข้าราชการระดับปลายแถวจบแค่คนระดับปลัดจังหวัดเนี่ยมันจะกลายเป็นมรสุมถล่มรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องเอาให้ชัด ว่าเรื่องของขบวนการโกงสอบเจอต่อถึงใครต้องเด็ดหัวต่อให้ได้ต่อจะเป็นอธิบดีจะเป็นปลัดจะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นคนของรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งก็ตาม เส้นเงินลากไปถึงใครคุณอนุทินต้องเด็ดหัวคนนั้นให้เด็ดขาด เพราะถ้าเด็ดหัวคนเหล่านั้นไม่เด็ดขาด มันจะลามเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์คุณอนุทินนะครับซึ่งวันนี้คุณอนุทินเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ แต่ความเป็นรัฐบาลเราก็จะเห็นว่ามีคนตั้งคำถามว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเกิดภายใต้มหาดไทยอนุทินเป็นมา3 ปีอนุทินจะไม่รับผิดชอบได้อย่างไร มันเริ่มมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมา ดังนั้นคุณอนุทินจะต้องทำให้เรื่องนี้เด็ดขาดให้ได้นะครับคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยผมว่าวันนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลรู้แล้วนะครับแล้วผมคิดว่าอีกไม่นานเราอาจจะเห็นการเอาผิดอย่างต่ำคือคนระดับ 40 คนใดคนหนึ่งนะครับอาจจะต้องออกจากตำแหน่งไป อาจจะมีคดีติดตัวไปเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในปี 5253 กรณีโรงเรียนสอบในอำเภอ last boss ถึงไหมในมุมของคุณตู่จตุพร last boss คือบอสใหญ่สุดอะไม่เอาแบบระดับที่แบบมาคัมมิคาเซ่อะแต่ถึง final last boss อันนี้คือคำถามนะครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ไปที่ออนไลน์ของเรานะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันต่อกับคุณตู่จตุพรและอาจารย์ศิโรจน์นะครับและยังมีประเด็นของคุณพาวุฒิอีกนะฮะคุณพาวุฒิเงียบหายไปนาน ครับ ล่าสุดออกมาโพสต์แล้วนะครับแล้วออกมาโพสต์บอกเนี่ยห่วงรัฐบาลไปติดกับช้อปปี้กินรวบเอ้าตกลงยังไงล่าสุดคุณผู้ชมครับและยังมีอักษรย่ออะไรฮะล้านบอสด้วยนะครับ ดูนะติดตามในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์และคุณตู่จตุพรเจอกันในออนไลน์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้คุณตู่ไม่เถียงครับเจอกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับเข้ามานะครับผมไม่ถึงในช่วงของออนไลน์อยู่กับ ครับ สองท่านนะฮะคุณผู้ชมครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนอาจารย์ศิโรจน์ค้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระนะครับเอานี้พี่ตู่เราวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับ last boss ของการโกงข้อสอบข้าราชการส่งท้องถิ่น จะไปอาจารย์ศิโรจน์บอกว่าอย่างน้อยต้องมีสัก 40อ่ะ ผมว่าต้อง โดน 40นะ ต้องมี ต้องโดน 40 โดนอ่ะพี่ตู่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจะให้ตรวจสอบจริงๆต้องตรวจสอบย้อนหลังทั้ง4 แสนข้อสอบเลยเหรอฮะ4 แสนคนเลยเหรอครับ ก็คือหมาย ธิ ความว่า เพิ่ มี เติ ประมาณ 800,000 กว่าแผ่น การตรวจด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยคนที่อยู่รามคำแหงอย่างผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายมาก เพราะว่าระบบนี้ใช้มาทัก30-40-50 ปีแล้ว ไม่ได้เป็นเรื่องที่ทันสมัยอะไรเลย สามารถตรวจได้นี่ครับวันเดียวก็จบแล้วเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นค่ำนี้ลองดูว่าไอ้ที่เขาตรวจ 1,500 ชุดนี้ก่อน หมายถึงว่ารายชื่อคนที่ได้เนี่ยจะมีคนเนี่ยนะครับที่ทำข้อสอบไม่ได้จริง ๆ แล้วมีชื่อโดยการแก้ไขผล สมัยก่อนเนี่ยนะครับที่บรรดาโกงข้อสอบทั้งหลายเนี่ยเช่นข้อสอบรั่วไอ้นี่มันอึงมันเฉากลุ่มสภาพไม่ได้นะครับเพราะว่าพอข้อสอบรั่วเสร็จจะต้องมาจดมันต้องจำมันต้องอะไรสารพัดนะครับแล้วก็มีวิธีตัวระบบส่งสัญญาณ เช่นไว้ใส่ที่ง่ามขาเงี้ยตึ๊ดเช่นว่าข้อหนึ่งใช่ไหมข้อหนึ่งก็ตึ๊ดบีต่อมาก็ตึ๊ดสีอะไรพวกนี้ฝนนั่งกันสะดุ้งอยู่ตลอดเวลา อย่างนั้นเลย แต่ว่าไอ้วิธีการนี้เนี่ยมันมีตัวตัดสัญญาณ ครับ นะครับ แล้วก็มีความล้าสมัย ครับ วิธีที่ทันสมัยก็คือเปลี่ยนผลเลย แล้วก็มาทำข้อสอบนะครับตามหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการไปแก้ไขในไฟล์ที่ว่านี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับ ก็คือหมายความว่าคุณจะไม่ต้องไม่ต้องอ่านหนังสือไม่จำเป็นอะไรทั้งนั้น เขียนชื่อนามสกุลเลขให้ถูกก็เป็นว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ผลไปเถอะนะครับ เพราะว่ามันถูกล็อกด้วยการแก้ผลสอบทีนี้เนี่ยนะครับ ความเนี่ยนะครับหลักฐานในเบื้องต้นระบุว่ามีการจ่ายตังค์ถึง 9,000 กว่าคน และก็สำเร็จไป 3,000 กว่า ครับ ไอ้นี่ยังไม่ได้ตรวจข้อสอบกันทีนะ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าตัวเลขอาจจะมากกว่านะครับหรือจะน้อยกว่า 3,000 ก็ได้ ครับ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีคนจ่ายตังค์และไม่ได้ก็อีก 6,000 เป็นอย่างน้อย ผมเนี่ยนะครับมีความเชื่อว่าถ้าเอาจริงเอาจังวันนี้นายกรัฐมนตรีก็เซ็นคำสั่งรองนายกปกรณ์ให้เวลา 30 วันแจงทุก 10 วันนี่ก็ชุดหนึ่งนะครับนอกเหนือจากปปชขอเวลา3 เดือน 6 เดือน ก็น่ารักดี2 เวลา 2 เท่าเลย แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยถ้าพยานหลักฐานไปถึงใครเนี่ย ครับ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องสีไหนนะคุกนี่41ก็มาแล้วนะครับ40นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะสำหรับคุกเนี่ยหรือนักการเมือง40ที่เขาเรียกว่า42เนี่ยนะครับความจริงก็ไม่ได้มีสีถึงที่ขนาดนั้นอะ ครับ ก็ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมารองนายกรัฐมนตรีนับไม่ถ้วนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำว่าลาดบอสอะไรก็ตามเนี่ยถ้ารัฐบาลได้ใช้โอกาสนี้เนี่ยเพื่อกลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับประชาชน ไม่ว่าลาดบอสเขาจะเป็นใคร ครับ ต้องไม่เป็นข้อยกเว้น ที่คุณอนุทินบอกนี่นะครับว่าจะต้องไม่ดูหน้า แต่ดูพฤติการดูการกระทำนะครับ ถ้าเรื่องนี้เนี่ยว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ยคนก็จะกลับมามีความเชื่อมั่น เพราะเราก็ดูผลวันนี้นะครับ ถ้าเขาไม่เลื่อนอะไรกันค่ำนี้เนี่ยก็รู้แล้วว่าไอ้ใน15,000เนี่ยมันมีการทุจริตเข้าไปกี่คน ทีนี้ไอ้การนี่นะครับการเรียกเข้ามาตรวจสอบเนี่ยถ้าคุณพูดความจริงเขาจะกันไว้ฐานะพยานเนี่ยแป๊บเดียวมันก็สาวราวเรื่องเพราะผลประโยชน์เนี่ยนะครับจ่ายตังค์เนี่ยก็แค่จ่าย3 คนแบบปลัดจังหวัดภูเก็ตเนี่ยยังจับได้มีเส้นทางการเงินละเอียดยิบไอ้นี่ 9,000 คน มันต้องมี นะครับ สัก ได้เท่ามันนี่ถ้ามาเจรถ้าไม่บอกนี่นะครับก็จะดำเนินคดีนะเพราะนี่นะครับจ่ายเงินเพื่อเข้าบรรจุราชการก็ผิด คนให้ก็ผิดคนรับก็ผิด แต่ว่านี่ครับถ้าเจ้าหน้าที่เขาต้องการความจริงก็บอกถ้าใครพูดความจริงจะกันไว้ฐานะพยานเนี่ยสักพักก็จะพรั่งพรู งั้นผมถามคุณตู่ว่าเดี๋ยวจะถามคำถามเดียวกับอาจารย์ศิโรจน์ ครับ นะครับก็คือว่าไอเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันจะเขย่าเก้าอี้นายกไหม คือก็ขึ้นอยู่กับนายกนะคือการทุจริตการสอบนี่ถือว่าวิกฤตนะแต่ในวิกฤตนี้มันก็มีโอกาส คือการโกงเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเหลือแต่การปราบโกง ว่าปรับได้จริงหรือเปล่า ถ้าปราบโกงตามเนื้อผ้าเนี่ยไม่สนเนี่ยนะครับว่าน่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีความนะครับจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไม่สนใจทั้งนั้น ผิดว่าตามผิดความเชื่อมั่นของนายกก็จะกลับมา อันนี้กู้วิกฤตศรัทธา ถูกต้องในเขาเรียกว่าในวิกฤตมีโอกาส แต่นะครับถ้าจัดการไม่ได้ในโอกาสก็จะมีวิกฤตอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นในทางการเมืองนั้นเนี่ยนี่ก็คือหมายความว่าเขายื่นนะครับสังคมยื่นโอกาสให้แล้วไปเปลี่ยนการทุจริตไม่ได้ เพราะทุจริตไปแล้ว แต่ว่านี่นะครับมันจะเปลี่ยนความเชื่อของคนได้ จากการกระทำของตัวนายกและรัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้อง อาจารย์ศิโรจน์ ครับ เพิ่มเติมเห็นด้วยไหมแล้วก็ข้อที่1ข้อที่2แล้วสุดท้ายเนี่ยจะกู้หน้ากู้ศรัทธา นี่ ของรัฐบาล นี่ขนาดหน้ายังต้องกู้กันอีกเอาเจอ ขอบคุณมาก ผมพยายามเตือน ช็อตฟิล เรานี่มันยากลำบากถึงขนาดหน้ายังต้องกู้อ่ะ เอ้าก็ ช็อตฟิล ก็อันเนี้ยมันเป็นบทพิสูจน์ที่คุณตู่พูดผมเห็นด้วยนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ส่งข้อความเข้ามา แต่ว่ามันจะเป็นตัวชี้เลยอะว่าถ้าเอาจริงแล้วสาวให้ขบวนการนี้อย่างน้อย 8-90% น่ะต้องชัดเลยอะถ้ามันทำได้ขนาดนั้นน่ะ มันไล่ อันนี้ผมว่ามัน ไล่ได้หมดอ่ะ แต่ประเด็นคือจะไล่หรือไม่ไล่ไงอาจารย์ คือผมว่าเรื่องนี้คุณอนุทินต้องจัดการให้เด็ดขาดนะครับผมก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณอนุทินเมื่อคืนนี้นะครับก็ถามแกว่าตกลงเรื่องนี้จะเอายังไงแล้วแกก็ยืนยันว่าเรื่องนี้แกไม่เกี่ยว แกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้เลย แล้วแกก็ยืนยันอย่างนี้ว่า ถ้าเส้นเงินถ้าหลักฐานการเอาผิดมันไปถึงใครเนี่ยแกจะเด็ดหัวให้หมด แล้ว ไม่เกรง อาจารย์ไปทำอะไรกับคุณ ผมก็ต้องมีเรื่องต้องคุยกับคนเยอะแยะอยู่แล้วคุณว่าแต่ละวันผมต้องคุยกับใครบ้างครับ โอเค คือแต่ละวันผมมีอาชีพที่ต้องคุยกับใครบ้างครับ โอเค การคุยกับคนมันคืองานของผมนะครับ โอเค ใช่ไหมครับไม่งั้น โอ้โหไปเจอ ไม่งั้น กันแน่ ไม่งั้นผมจะมีข้อมูลมาคุยให้คุณทินและคนอื่นฟังได้ยังไงฮะ อาจารย์แต่นี่นายกนะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมีใครไปเจอนายก ผม ได้ง่ายๆ ผมก็ต้อง ขนาดนั้น คุย ผมไม่อยากเจอนายกมานายกก็ยังไม่สะดวกมารายการผมเลย คือ หรือ คือผมแต่ละ ฝากอาจารย์ ตัวละครทางการเมืองแต่ละคนผมรู้จักก่อนเขามีตำแหน่งกันทั้งนั้นนี่ครับ โอเคอ่ะ ผมไม่รู้จักเขาในฐานะนายกนี่ครั เอา บ เป็นว่าท่านเอาจริง ก็ บอกเลย เท่าที่คุยเมื่อคืนนะครับแกบอกแกเอาจริงแล้วแกก็การันตีว่าเรื่องนี้ไปถึงใครแกเด็ดขาดแน่ แล้วแกยืนยันว่าเรื่องนี้แกไม่รู้เห็น
มันถ้าเกิดแปะพูดอย่างนี้นะครับจริงเท็จหรือเปล่าก็ต้อง พิสูจน์ด้วยการกระทำใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าวันนี้มันมี2เรื่องที่คุณอนุทินต้องพิสูจน์ว่าตัวเองจะเอาจริงนะครับเรื่องที่1นะครับเรื่องของการจัดการส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นคือวันนี้ต้องยอมรับว่ากรมการปกครองส่วนท้องถิ่นมีปัญหาจริงนะเพราะเป็นคนที่ดูแลการสอบทั้งหมดอย่างต่ำเนี่ยอธิบดีคุณอนุทินจะจัดการยังไงและ2อย่าลืมว่าในส่วนของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยตอนที่นายกสั่งให้ยกเลิกผลการสอบมันมีคณะกรรมการที่บอกว่ากูไม่ยกเลิกผลการสอบนึกออกไหมครับคุณอนุทินจะจัดการคณะกรรมการส่วนนี้ยังไงเรื่องนี้คือสิ่งที่ต้องพิสูจน์2นะครับวันก่อนมันมีการออกหมายจับตัวละครที่เป็นนายกที่ควรการหลงนะครับนายกที่ควรการหลงเนี่ยตอนนี้ในแง่ทางการเนี่ยมันมีการไล่เส้นกันแล้วนะว่านายกควรการหลงเนี่ยไล่ไปถึงคนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยบางคนนะครับอันนี้จะต้องเป็นสิ่งที่คุณอนุทินจะต้องจัดการให้ชัดว่ากรณีของนายกที่ควรการหลงซึ่งมีการออกหมายจับแล้วเนี่ยแล้วในแง่ข่าวมันเริ่มไล่ไปถึงคนของภูมิใจไทยบางคนเนี่ยคุณอนุทินจะจัดการให้เด็ดขาดยังไง2เรื่องนี้สำคัญถ้าทำ2เรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับความรู้สึกว่าคุณอนุทินไม่เอาจริงจะเบาลงนะครับแต่3ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้จะต้องมีการเด็ดหัว last boss นะครับแล้วผมคิดว่าในแง่ของ last boss เนี่ยนะครับวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากคือตอนนี้ผมคิดว่ามันมีข้อมูล2ส่วนนะครับข้อมูลส่วนที่1คือข้อมูลระดับเส้นเลือดฝอยของเรื่องเส้นเลือดฝอยของเรื่องตอนนี้เพียบเลยนะครับไอ้บ้านนนท์ก็เส้นเลือดฝอยใช่ไหมครับไอ้ 15,000 ชุดนี่ก็เส้นเลือดฝอยอีกแล้วการที่รัฐบาลหรือราชการไปไล่จับปลัดนะครับไปไล่ออกหมายจับไอ้นายกควรการหลงเนี่ยนี่ก็คือระดับเส้นเลือดฝอยอีกถ้าคุณเอาระดับเส้นเลือดฝอยมาสอบสวนให้หมดได้นะครับว่าเส้นเลือดฝอยโอนเงินให้ใครเนี่ยหลักฐานมันเพียบแล้วนะครับเส้นเงินมันจะเริ่มเห็นแล้วทีนี้ส่วนที่2ที่ต้องเอาให้ชัดคือส่วนยอดของเรื่องนี้มสวกับปกครองท้องถิ่นเนี่ยใครเป็นคนโกงเรื่องนี้ความจริงมันมีหนึ่งเดียวมันโกงเป็นพาร์ทเนอร์ไม่ได้ถ้าคนหนึ่งโกงอีกคนหนึ่งก็ต้องไม่โกงใช่ไหมส่วนนี้จะต้องเอาให้เด็ดขาดว่าตกลงในการโกงเกิดขึ้นที่ใครดิจิ t a ลซิกเนเจอร์ในแฟลชไดรฟ์ตกลงล่าสุดเนี่ยคือใครคนโกงข้อสอบคนเข้าไปแก้ไฟล์คนสุดท้ายคือใครถ้า2ส่วนเจอกันคือข้อมูลด้านบนกับข้อมูลด้านล่างเส้นเลือดฝอยเจอกันเรื่องนี้ต้องจบทันทีแล้วแต่ข้อที่3มันมีประเด็นนี้นะครับอันนี้ให้การบ้านรัฐบาลไว้เพิ่มนะครับว่าเรื่องเส้นเงินเนี่ยมีคนให้ข้อมูลอย่างนี้ว่าเส้นเงินเนี่ยอาจจะไปไม่ถึง last boss ได้หรือเปล่าเพราะมันอาจจะมีการนัดหมายกันให้เงินเป็นเงินสดในบางจุดซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยครับการเอาเส้นเงินไปลากถึง last boss จะมีความยากลำบากมากขึ้นแต่นี่เป็นสิ่งที่ปปชนะครับปปปกรมCIB นะครับแล้วมหาดไทยจะต้องแสดงฝีมือแล้วว่าถ้าเส้นเงินมันเป็นการให้เงินสดซึ่งเขาว่ากันว่าให้กันแถวจังหวัดนนทบุรีบ้างจังหวัดศรีสะเกษบ้างอย่างเงี้ยนะครับจะลากเส้นเงินยังไงถ้ามันให้แค่เงินสดแล้วมันไปไม่ถึงบอสเอาอย่างนี้คุยกับท่านอนุทินแล้วท่านอนุทินทราบหรือเปล่าว่า last boss คือใครเขาได้พูดไหมผมไม่ได้ถามอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์ศิโรจน์ไม่ได้ถามโอกาสเจอท่านนายกแล้วไม่ได้ผมไม่ได้เจอผมคุยแต่ไม่ได้เจอโอเคแต่ผมเนี่ยมีหน้าที่ต้องคุยกับคนจำนวนมากอยู่แล้วในแต่ละวันเอ้าผมก็ต้องคุยกับทุกคนในประเทศนี้ครับผมทำงานพวกนี้ผมจะไม่คุยแล้วพูดเรื่องเป็นตุเป็นตาได้ยังไงอันนี้คือโทรคุยใช่ไหมไม่ได้เจอไม่บอกแล้วหรือวิดีโอคงไม่ได้นั่งทางในคุย ไม่ได้วิดีโอคอลอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้คุณผู้ชมครับเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับมีกำหนดลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับข้าราชการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือว่าสถจำนวน5คนด้วยนะครับในจำนวน5คนนี้มีระดับผู้บริหารระดับสูงคืออธิบดีและรองอธิบดีอยู่ด้วยส่วนอีก3คนเป็นข้าราชการใต้บังคับบัญชาก็มีทั้งผู้อำนวยการกองนะฮะซึ่งมีอักษรย่อออกมาอักษรย่อพอพานมีผู้เชี่ยวชาญนะอักษรย่อปอปลาและผู้อำนวยการกลุ่มอักษรย่อบอใบไม้นะครับคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลนะฮะส่วนอีกอันนึงฮะก็คือว่าสถเนี่ยชี้แจงว่าไฟล์รายชื่อผู้สอบผ่านเนี่ยถูกเปิดเข้าไปแก้ไขถึง115ครั้งนี่คือสถเป็นคนชี้แจงนะฮะใช่115ครั้งโดยผู้บันทึกไฟล์คนสุดท้ายฟังนะฮะคุณผู้ชมคือเจ้าหน้าที่ของมสวฮะผู้รับจัดสอบครับและพบว่ามีชื่อบริษัทเอกชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขไฟล์ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบกลุ่มคน10คนกำลังนั่งแก้ไขกระดาษคำตอบที่บ้านพักของปลัดในจังหวัดนนทบุรีแต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการจับกุมหรือว่าแจ้งข้อกล่าวหาผู้กระทำความผิดเลยแม้แต่รายเดียวมีการออกหมายเรียกเท่านั้นเนี่ยฮะเป็นภาพที่วันนั้นที่เข้าไปจับนนทบุรีตรงนี้ครับซึ่งทางสถเอง
กำลังเร่งตรวจสอบยืนยันความถูกต้องของผลคะแนนของผู้ที่สอบผ่านและได้รับการบรรจุไปแล้วจำนวน 15,000 กว่ารายนี่นะครับคุณผู้ชมที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ มันก็เลยเกิดคำถามตกลงไอ้คนที่แก้ไขล่าสุดคือ เจ้าหน้าที่ของมสวเหรอฮะใช่เหรอ คือเรื่องเนี้ยแต่ละฝั่งข้อมูลไม่ตรงกัน ใช่ไงคราวนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามสวแถลงผลสอบทุจริตสอบท้องถิ่นว่าพบคนนอกฮะ เอ้าตกลงพี่ตู่มสวบอกว่าพบคนนอกแทรกแซงกระบวนการประกาศคะแนนครับคุณผู้ชม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฤทธิชัยอ่อนมิ่ง ท่านรองอธิการบดีมสวก็บอกว่าขั้นตอนที่พบความผิดปกติคือมีการแทรกแซงจากบุคคลภายนอกครับคุณผู้ชม โดยมีบุคคลภายนอกแสดงเจตนาที่จะเข้ามาดูแลผลการสอบเองครับ โดยแจ้งมาที่สำนักทดสอบของมสวและมีความผิดปกติในขั้นตอนประกาศผลสอบภาคกอไก่ภาคขอไข่ภาคภาษาอังกฤษและภาคคอควายซึ่งหลังจากสอบนะครับคุณผู้ชมมสวจะเอาข้อมูลผลคะแนนใส่ Flash Drive 2 ชุดครับอันนึงเก็บที่ไหนเก็บที่มสวคุณผู้ชมอีกอันนึงเก็บที่ไหนเก็บที่สทครับซึ่งข้อมูลใน Flash Drive สามารถตรวจสอบได้ว่ามีใครแก้ไขตอนไหนฮะจากนั้นสทก็จะนำรายชื่อผู้ที่สอบผ่านไปตรวจความถูกต้องและส่งต่อให้มสวสแตมป์ตรายืนยันและสทก็จะเอาไปประกาศผู้ที่สอบผ่านคุณผู้ชมส่วนสำหรับการสอบภาคคอควายซึ่งใช้วิธีส่งแฟลชไดรฟ์ไปอย่างสทก่อนเช่นกันนี่นะครับก่อนที่สทจะส่งกลับมาให้มหาวิทยาลัยประทับตราและส่งคืนมาที่สทอีกครั้งเพื่อนำไปประกาศผลทำให้เกิดช่วงเวลาที่ข้อมูลอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงได้หากมีผู้เข้าถึงไฟล์โดยมิชอบ เอาเป็นว่ามีการส่งแฟลชไดรฟ์ไปมา และต้องส่งกลับไปตรวจเสร็จปุ๊บกลับไปประทับตากลับไปแล้วก็ส่งกลับมาเพื่อที่จะประกาศมันวนลูปอย่างนี้ฮะถามว่ามีช่องว่างไหมพี่ตัวนี้มันกลายเป็นแบบ ใช่ ช่องว่างมันเยอะมาก แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีว่าการให้การของมสวเนี่ยกับสทเนี่ยให้การขัดกันเพราะฉะนั้นการให้การขัดกันเนี่ยนะครับก็แสดงว่าการแก้เนี่ยมีทั้งสทและมสวมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการสืบสวนสอบสวน และที่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยคือกระดาษคำตอบที่มันเป็นของจริง ที่ฝนใช่ไหมที่ ถูกต้อง สอฝน นะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยมันจะนั่นทุกอย่าง แต่ว่าณขนาดนี้เห็นไหมทั้งสององค์กรนี้ต่างฝ่ายต่างก็โยนกันละมหาไทยก็ไม่จ่ายเงินงวด3เลยนะค้างอยู่53 ล้านนะแต่ว่ามันชี้เห็นว่าระบบนี้มันมีปัญหามาก คุณมีไฟล์ระบบที่แก้ไขได้นี่นะครับเพราะว่าคือต้นฉบับของมสววันนี้จะต้องถือแข็งแรงแต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อสทนี่นะครับได้รับแล้วมาการันตีกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วก็ประกาศนะมันไม่มีการตรวจอะไรกันเลยอะเห็นไหมมันมีช่องว่างอยู่ไงคือถ้ามีการแก้ไขสมมุติว่าเอา 3,000 คนจาก 15,000 เนี่ยมันก็ย่อมที่จะแลเห็นเพราะมันไม่ใช่น้อยนะครับถ้าคน2 คนก็อาจจะทำมึนๆกันไปได้แต่ว่ามันชี้ได้ชัดว่าระบบสอบเข้าเนี่ยในวงการท้องถิ่นมันเป็นปัญหาคือตั้งแต่ให้ท้องถิ่นไปจัดสอบเองเนี่ยบรรดานายกส่วนท้องถิ่นติดคุกกันระนาวนะครับไอ้นั่นเขาเรียกว่าโกงกันแบบกระจายต่อมาวิธีแก้ไขปัญหาก็คือให้มาโกงกระจุกกันเสียเนี่ยสอบแบบเนี้ยคือโกงกระจุกกันเสียแต่ว่าไอ้ระบบแบบนี้มันชี้เห็นว่ากระบวนการสอบมันมีปัญหาผมยกตัวอย่างไม่ใช่ชื่นชมเหมือนศาลเนี่ยคุณจะสอบกี่หมื่นคนก็ตามวัดตามความรู้ความสามารถสอบได้100 กว่าคนเขาได้100 กว่าคนนะครับไม่ใช่ว่าล็อกตามจำนวนเอาคุณภาพเข้าไว้นะครับและขณะเดียวกันขั้นตอนคนออกข้อสอบนี่ทำจับยำจับอะไรแล้วก็ล็อกตัวติดเลยห้ามออกจนกว่าจะสอบเสร็จคือเนี่ยนะครับมันต้องสร้างระบบให้มันแข็งแรงเพราะข้าราชการของประเทศไทยนี่เรากว่า3 ล้านคนนะรายได้ของประเทศไทยมีหน้าที่หลักคือการไปจ่ายเงินเดือนบุคลากรบรรดาข้าราชการถูกครับทุกระดับกว่า3 ล้านคนเกษียณไปแล้วก็ตามไปจ่ายจนสิ้นอายุไขนะครับเงินเฉพาะเงินเกษียณนี่จะเกือบ1 ล้านล้านแล้วนะครับเกือบเพดานแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนแรกเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยมันสบายใจหน่อยไม่ได้ไงคือไอ้ระบบนี้มันพังแล้วการจัดสอบนี่ใครก็เชื่อไม่ได้โอ้โหยิ่งมาอย่างเงี้ยเราโอ้โหแล้วก่อนหน้านี้ไม่เห็นนะอธิบายความกันว่าพวกนี้เข้าไปมันจะไปทุจริตได้C1 C2มันก็ไปหาพันมันเนี่ยสมมุติว่ามันจ่าย350,000มันจ่าย700,000
มันก็ไปหาว่าใครอยากเป็นเหมือนข้าพเจ้าไม่ได้บรรจุมันก็ไปหานี่ครับ5 ราย 7 ราย มันก็สร้างพันธุ์แบบนี้ต่อกันไป แต่ปลายทางนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเวลาเขาเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็มันจะไปคาดหวังอะไร ทีนี้เนี่ยนะครับกว่าที่กลไกจะไปจับได้แต่ละรายนี่เต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ผมว่านี่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมไม่ได้ ไม่ว่านามสกุลอะไร ความสัมพันธ์กับใคร นายกรัฐมนตรีต้องใช้มาตรการที่เด็ดขาดที่สุด และความเชื่อมั่นมันจะกลับมาระบบนี้มันพังอ่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ คนมันจะสงสัยความสงสัยมันจะลามนะว่าหน่วยงานอื่นล่ะเห็นไหมคือการวางระบบไปดูศาลก็ได้ ดูกพ.ก็ได้ ดูอัยการก็ได้ ที่ระบบเขามีความแข็งแรง แต่ถ้าปล่อยปละละเลย ให้จัดสอบกี่ครั้งก็เป็นแบบนี้อ่ะ คือผมว่าวันนี้นะครับสำหรับพี่ตัวหน่อยคือวันนี้นะครับโจทย์ไม่ใช่อยู่ที่ให้ท้องถิ่นสอบหรือสอบที่ส่วนกลาง ผมว่าสอบที่ส่วนกลางเนี่ยโอเค แต่ว่าต้องสอบที่ส่วนกลางอย่างมีมาตรฐาน เช่น มีมาตรฐานเหมือนศาลเขาสอบกันมีมาตรฐานเหมือนกพ.เขาสอบกัน ตอนนี้สอบส่วนกลางแต่มันไม่มีมาตรฐานไงเพราะฉะนั้นส่วนกลางต้องควบคุมการสอบเพราะแต่เดิมสอบตอนท้องถิ่นเนี่ยไอ้พวกที่มันเอาลูกหลานมาอยู่ตามอบจอบตเทศบาลแล้วไม่มีการบรรจุเนี่ยมันก็เอาเงินมายัดให้ลูกหลานมันได้บรรจุ สอบตามท้องถิ่นเนี่ยมีปัญหาต้องสอบส่วนกลางแบบนี้ต่อแต่ต้องไม่ให้มหาดไทยจัดการเองแล้วเพราะเห็นแล้วว่ามหาดไทยจัดการมีปัญหาต้องเอากพ.มาดูแลเลยแล้วสอบของกพ.เนี่ยโอเคอาจจะมีปัญหาบ้างแต่มันไม่ได้เยอะขนาดเนี้ยคือเรามีกลไกการสอบที่มันการันตีได้นะครับสอบแบบกพ.ไปเลยเลิกให้มหาดไทยจัดการไม่อย่างนั้นมีผลประโยชน์ทับซ้อนแบบนี้ช่วงแรกๆที่มันเกิดเรื่องนะครับมันมีอักษรย่อพอพอพานจำได้ไหมที่ออกมาพอพอพานจำได้ไหมพี่ตู่ไปมาว่าเหมือนมีแอบย่องมาลาออกแล้วตอนนี้คือหายไปเลยเฮ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนี้หนึ่งปล่อยให้ลาออกแล้วก็ปล่อยเหมือนไม่รู้นะทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นได้แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนยังไม่รู้เลยคนเนี้ยผมไม่รู้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าด้วยซ้ำแต่เขาสำคัญกับเรื่องนี้มากเขาเป็นหนึ่งในเส้นเลือดฝอยที่เป็นจิ๊กซอว์ของการเอาผิดคนโกงไงครับนี่ไงฮะผมจะบอกเขาถามว่าเขาเป็นฟันเฟืองสำคัญมากเลยนะใช่มันเหมือนเป็นแบบว่าจะเป็นกุญแจปลดล็อกอะไรหลายอย่างมันถึงต้องตั้งคำถามว่าการหายตัวของเขาเนี่ยมันมีคนใหญ่คนโตช่วยเขาหายตัวหรือเปล่าแล้วมีการอธิบายนะครับมีคนหนึ่งที่มีหน้าที่มาอธิบายว่าหนีออกนอกประเทศเดี๋ยวก็ตามไปจับตามไปเอาตัวมาได้ please นะครับยกกรณีแต่ใช้เวลาเป็นชาติ คือผมก็ยังเห็นว่านี่ครับความจริงมันต้องล็อกตัวไว้ก่อนใช่เป็นบุคคลที่ต้องห้ามออกนอกประเทศ และเป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจประกบเลยหรือเป็นไปได้ไหมครับว่าคนนี้ถ้าสมมุติเกิดโดนล็อกตัวไว้จริงๆปรากฏว่าถ้าเขาเกิดพูดอะไรออกมาปุ๊บมันจะแบบใช่โยงใยบานไปถึงคนนู้นคนนี้คนนั้นซะมันเยอะแยะบานปลายเลยก็เลยเลือกที่จะว่าโอเคงั้นไปเลยคือเขาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ไงคือถ้าเป็นระดับเส้นเลือดฝอยเนี่ยเขาคือรากแก้วของเส้นเลือดฝอยก็คือเส้นระดับต้นแขนนะเพราะเขาเป็นคนเจ้าของบ้านแปลว่าเขาต้องเป็นคนรู้ว่าคนที่เอาข้อสอบมาให้เนี่ยมันคือใครคนโกงเนี่ยคือเขาเป็นตัวเชื่อมระหว่าง last boss กับเส้นเลือดฝอยไงเพราะฉะนั้นพิชิตเนี่ยสำคัญมากมันมีการพาพิชิตหนีออกไปหรือเปล่าเพื่อเป่าคดีไม่ให้ถึงไงวันนี้ปัญหาเนี่ยถ้าพิชิตยังอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมอบตัวเถอะเพราะว่ามิฉะนั้นพิชิตไม่รู้จะอยู่พิชิตได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเกี่ยวข้องนะครับเป็นทำอย่างเป็นกระบวนการใหญ่โตและเขาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเนี่ยนะครับทุกเรื่องเนี่ยจับเขาได้คนเดียวจับได้ทั้งพวงเงี้ยส่วนยกตัวอย่างจับได้ทั้งกระบวนการเพราะฉะนั้นความปลอดภัยของพิชิตจะไม่มีละใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าพิชิตอยู่ที่ไหนปัญหาก็คือว่าทางเนี่ยครับคือปปชก็พอคดีปปชเป็นเจ้าภาพหลักเนี่ยความล่าช้ามันเกิดแต่ว่าเรื่องนี้ปปชเองเนี่ยนะครับควรจะใช้ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับไปให้ตำรวจสอบสวนกลางชุดของบิ๊กเตานั่นแหละนะครับไปเอาตัวมาไว้ซะก่อนใช่นะครับคือการสามารถตั้งข้อกล่าวหาได้เลยนะครับส่วนว่านี่นะครับจะอยู่ในขั้นตอนการรายงานตัวการดูแลควบคุมหรือจะส่งฟ้องอย่างไรนะครับก็เป็นขั้นตอนแต่ว่าปล่อยในลักษณะอย่างนี้มันไม่ใช่ปล่อยเสือเข้าป่านะมันจะปล่อยเสือแล้วหายไปเลยไม่รู้อยู่ที่ไหนในแผนที่โลกใช่แล้วมันจะเป็นการหน้าตั้งคำถามว่าปล่อยเสือเพื่อให้มีการเป่าคดีหรือเปล่าเพราะตัวเชื่อมกับ last boss สำคัญคือพิชิตมันหายไปไงผมถึงบอกว่าวันนี้พิชิตยังอยู่หรือเปล่าหรือเขากลายเป็นอาคารแบบนี้คุมประเทศเลยนะหรือเขาไปอยู่กับรากมะม่วงแล้วเขาไปนอนอยู่ใต้อ่าวไทยหรือเปล่าคือปล่อยคนนี้ออกไปได้ยังไงทุกคนรู้ว่าคนนี้ปล่อยไม่ได้อะดังนั้นยิ่งมีการปล่อยให้พิชิตหายไปเนี่ยมันยิ่งแสดงเห็นว่า last boss เรื่องนี้มันใหญ่มากจนพิชิตต้องหายไปแล้วผมไม่คิดว่าพิชิตจะกลับมาโผล่ให้เราเห็นด้วย
ผมไม่เชื่อด้วยเขาจะกลับมา เพราะถ้าเขามาเขาต้องเข้ากระบวนการเขาเข้ากระบวนการคนชิบหายกันหมด ถ้าจะปิดเรื่องนี้ไม่ให้ไปถึงลาสบอสต้องตัดตอนที่พิชิต ให้มันจบแค่ระดับปลัดจังหวัดจิบๆจอยๆอะไรไประดับเส้นลักเส้นเลือดฝอยไป จบที่การมอบเงินที่จังหวัดนนทบุรีจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ไม่ถึงลาสบอส คือคือ พี่ เก ตู่ ม เชิญ เวลาคนที่เขาทำก่ออาชญากรก่ออาชญากรรมแบบนี้เนี่ย ครับ เรื่องการวางแผนหนีเนี่ยมันจะจัดเป็นระบบนะ ใช่ นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เมื่อเขาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเนี่ยผมว่านี่นะครับทางเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เนี่ยคือหลายคนที่มีชื่อ แม้กระทั่งคนในคลิป แม้กระทั่งไอ้คนนอกคลิป แม้กระทั่งคนภาพที่ปรากฏทั้งหลายเนี่ยมันต้องเอาตัวมาแล้ว ผมว่าวันนี้นะพี่ตู่จริง ๆ ที่ต้องมีคือใครสักคนต้องออกหมายจับในพิชิตแล้วเขาต้องเป็นบุคคลที่ออกหมายจับแล้ว เจอที่ไหนเอามาให้เจ้าหน้าที่เลย วันเนี้ยเราถามว่าเขาอยู่ไหนแต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยการออกหมายจับการตามตัวมีไหมเราไม่รู้ด้วยซ้ำ ก็ยังไม่มีตั้งข้อกล่าวหาที่ คุณก็ต้องเร่งไงใช่ไหมไม่ใช่แบบรอให้มันหายตัวไปเรื่อยๆอ่ะ คือเราสามคนที่คุยกันคุณผู้ชมแล้วแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านที่กำลังวิเคราะห์อยู่นะครับ อันนี้ผมเป็นสรุปง่ายๆเนาะเอาแบบง่ายๆเลยคือว่าไอ้ครั้งเนี้ยถามว่ามันมีการโกงข้อสอบหรือเปล่ามันมีการโกงข้อสอบ เพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนที่ตำรวจไปบุกจับว่ามันมีการแก้คำตอบ การโกงนี่จบละ การถูกไหมฮะการโกงคือเราไม่มัน ไม่ต้องมี มันจบแล้วมันคือโกงแหละ ใช่ คราวนี้คุณผู้ชมลองนึกภาพดูว่าคนที่โกงเพื่อที่จะมาเป็นข้าราชการท้องถิ่น ถ้าสมมุติเกิดสำเร็จแล้วโกงเข้าไปเนี่ยแล้วเขาต้องจ่ายตังค์350,000 ถึง 700,000 ถึง 800,000เนี่ยนี่คือต้นทุนที่เขาต้องจ่าย แล้วจะมีอะไรการันตีว่าพอเขาเข้าไปได้ตำแหน่งนั้นเงินเดือน10,000 กว่าบาทอะมันมีอะไรการันตีว่าเขาจะไม่พยายามจะหาถอนทุนคืนมาเขาอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อที่จะมาโกงเพื่อที่จะให้เขาได้เข้าไปถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นมันคือเงินภาษีของพวกเราทั้งหมดเลยเนาะถูกต้องไหมฮะเพราะถ้าสมมติมันโกงได้แต่เริ่มต้นอย่างนี้นะครับคนที่เข้าไปเนี่ยมันมีอะไรรับประกันว่าเขาจะไม่โกงผมไม่เชื่อยังไงก็ต้องโกง ใช่ เพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ตัวเองอะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหมครับอันนี้คือความร้ายแรงมันอยู่ตรงนี้ คราวนี้คนเนี้ยพิชิตเนี่ยเขาบ้านน่ะที่มีการแก้โกงข้อสอบเนี่ยมันคือภายใต้เขาภายใต้การดูแลของเขา ซึ่งผมถามคุณผู้ชมอ่ะเหมือนบ้านผมเปิดให้มาเข้ามาทำกระบวนการเนี่ยเจ้าของบ้านจะไม่รู้เหรอ ถูก ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเขาสำคัญไหมเราถึงพยายามจะถามอยู่นี่ไงว่าไอ้คนที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่สุดเนี่ยหายไปไหน ใช่ แล้วไปลาออกแล้วหายไปเลย หายไปเลย ซึ่งไปไหนเราไม่รู้ หรือว่าอย่างที่คุณตู่บอกว่า ถ้าดูอยู่มามอบตัวเถอะก็ไม่เป็นไรนะ คือท่านก็มาสู้คดีถูกไหมฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราเกิดคำถามแล้วว่าไอ้คนนี้ทำไมถึงหายไป ถูก อันนี้เรื่องนี้ร้ายแรงมากนะนี่ มันคือการทำลายพยานสำคัญเนี่ยมันเป็นพยานบุคคลที่สำคัญมากของเรื่อง แล้ว นี้ เราจะอยู่กับประเทศไทยที่มันโกงกันทุกระดับขั้นอย่างนี้ต่อไปใช่หรือไม่นี่คุณผู้ชมต้องถามตัวเองก่อนนะเราจะยอมรับกับสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ ผมถึงถามกับทั้งสองท่านไงว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะนายกรัฐมนตรีควบ2ตำแหน่งนะฮะมหาดไทยด้วยนะครับถูกต้องไหมฮะแล้วท่านเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศในการบริหารประเทศแล้วถ้าสมมติเกิดการโกงแบบนี้กับข้าราชการท้องถิ่นแบบนี้นี่แค่หนึ่งเรื่องนะ ใช่ ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นๆอีกนะที่เราคุยกันมาเรื่องคอร์รัปชันประเทศไทย ติดคุกกันระนาวก็แล้วกันเอาผมยกตัวอย่างว่าคดีไม่กี่วันมาเนี่ยข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับที่อบตแห่งหนึ่งเนี่ย ไปเบิกเงินเนี่ยนะครับเกินบัญชีครั้งละ1,000-2,000เนี่ยทำกันมาหลายปี วันหนึ่งถูกจับได้เนี่ยเวลาเขาดำเนินคดีก็เป็นกำๆนะกำละนี่ประมาณสัก5 ปีเนี่ยโทษเขาก็สุดท้ายก็ให้การรับสารภาพ ก็จาก500 ปีก็เหลือสัก250 ปีอะแต่ว่าโทษจริงก็คือ50 ปี เงินมูลค่ารวมประมาณ100,000 บาทเองนะแต่เขาก็จิกทีละ1,000 ที 2,000เนี่ยนะครับ แต่ว่าพอดำเนินคดีมันไล่ตัวเลขกันหมดอะเห็นไหมกลับหลังหันกันไม่ได้ ทีนี้เนี่ยนะครับการทุจริตในส่วนท้องถิ่นความจริงเนี่ยนายกส่วนท้องถิ่นนี่เจอกันระนาวนะครับถ้าเราดูสำนักข่าวที่ทำหน้าที่เผยแพร่เรื่องนี้แม้กระทั่งการใช้รถหลวงเนี่ยนี่ก็เจอกันแล้วเจอกันอีกโทษหนัก15 ปี 20 ปี ผมตอนอยู่ในคุกวันๆหนึ่งไม่ต้องทำอะไรรับแต่นายกกับประธานสภาเนี่ยติดคุกกันระนาววันหนึ่งผมถามว่าจะทำเรื่องอะไรมาเนี่ย3 โครงการครับลงมากี่ปี15 ปี โครงการละเท่าไหร่เนี่ย50,000ครับโครงการละ50,000คิดแบบเช็คเลยนะครับโครงการ5 ปี 5 ปี 5 ปีลงโทษ15 ปีคือศาลอาญาทุจริตเนี่ยเขาลงโทษหนักมากขนาดหนักขนาดนี้เนี่ยคิวต่อแถวยาวเหยียด จริง สังคม
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ให้ข้อมูลนะฮะท่านสรัญยูมีทองคำให้ข้อมูลว่านับตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงขณะนี้ยังไม่เคยได้รับการติดต่อใดๆจากผอ.พิชิตคนนี้เลยนะครับก็ว่ากันไปขนาดส่วนกลางยังตามตัวไม่ได้เลยนะว่าหายไปไหนยังไงนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าหาก15 วันไปแล้วยังไม่ได้รับการติดต่อจากผอ.พิชิตทางคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงจะดำเนินการต่อไปอย่างไรคุณสรัญยูนะก็บอกว่าการดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงของจังหวัดจะต้องรายงานมาให้ตนทราบในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดที่กำกับดูแลเรื่องนี้ในเบื้องต้นนายพิชิตได้ยื่นใบลาออกซึ่งการลาออกของข้าราชการท้องถิ่นจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องเสนอมาที่คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดเพื่อเห็นชอบคาดว่าคงจะนำเข้าพิจารณาที่ประชุมในเดือนกรกฎาคมนี้คือภายในเดือนนี้นะครับฉะนั้นสถานะของผอ.พิชิตคนนี้ขณะนี้ยังเป็นข้าราชการอยู่นะครับเพราะยังไม่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการให้ลาออกตามความประสงค์เพราะแล้วไปไหนเพราะว่าถ้าเขาไม่ลาออกเนี่ยเขาต้องเจอเรื่องวินัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ศึกษาระเบียบกฎเกณฑ์เข้ามาเนี่ยแต่มันก็มีช่องว่างที่ยังไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่าเขานี่ไตรตรองรู้อยู่ดีๆยื่นใบลาออกเนี่ยนะครับไม่ได้ยื่นต่อหน้าด้วยเขาไม่สนใจแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไม่สนใจเขาไปแล้วแล้วมีคนพาไปถ้าอย่างเงี้ยมีคนพาไปเขาไม่สนใจแล้วไม่เอ็นว่าคุยกับคนเยอะลองโทรติดต่อมันที่คุยถ้าคุยกับพี่จะได้ผมโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดแล้วครับแต่คนอย่างเงี้ยคือมีคนพาไปแล้วเป็นระบบพาไปแล้วก็บ้านเราช่องทางธรรมชาติออกกันไปกี่คนแล้วว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ได้หรอกครับคืออยู่อย่างนี้ประเทศพังครับเพราะฉะนั้นมันต้องกลับไปที่คุณอนุทินจะจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดยังไงโอเคถ้าไม่เด็ดขาดคนก็จะวิจารณ์นายกว่าทำไมนายกปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้คือโรคแทรกเนี่ยนะครับคือเรื่องนี้ผมว่ามันเปราะบางมากถ้านายกรัฐมนตรีตั้งหลักเนี่ยที่ตั้งรองนายกปกรณ์เนี่ยนะครับแล้วก็ท่านไล่กันจริงๆและก็ปรับไม่เห็นนะและเอาชนิดที่ว่าใครไม่คิดว่าจะกล้าทำกับคนเหล่านี้แต่นายกกล้าทำซะอย่างนะครับก็คือหมายความว่าฟาดให้เรียบแบบตามที่ว่านี้แล้วเนี่ยครับจะเป็นพวงความเป็นจริงถ้าเอากันทุกคนเนี่ยนะไอ้คนจ่ายตังค์ก็ผิดคนรับก็ผิดเนี่ยนะเป็นหมื่นคนคดีนี้คุกไม่รู้จะใส่ตรงไหนเหมือนกันนะแต่ว่าเอากันว่าถ้าต้องการจะปราบให้เหี้ยนเนี่ยคนที่ประสงค์แย่ข้อเท็จจริงเนี่ยที่หลักฐานไปถึงก็กันไว้สถานะพยานด้วยใช่ความจริงจะได้พรั่งพรูและจะได้ปรากฏแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันต้องขยายไปส่วนอื่นๆนายกต้องประกาศว่ามีหน่วยงานไหนอีกนะครับถ้ามีการซื้อกันนะครับมีการจ่ายเงินลักษณะอย่างนี้ให้ร้องเข้ามาจะกวาดให้เหี้ยนแบบมหาไทยเนี่ยถูกคุณผู้ชมมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเขียนมาว่าบอกว่านั่นดิคุณทินคุณตู่คุณศิโรจน์เราจะทำยังไงในฐานะสื่อสิ่งที่เราทำคืออะไรฮะเรานำเสนอเราพยายามนำเสนอนักวิชาการสิ่งที่ทำได้คืออะไรก็พยายามที่จะบอกเฮ้ยนี่ไงมันเป็นอย่างนี้1 2 3 4คุณจะต้องงี้ใช่ไหมแล้วก็ให้ความคิดเห็นนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ถูกต้องเท่านั้นเราทำมากกว่านี้เราจะไปจับเองก็ไม่ได้เราจะไปจับเองได้ยังไงไปปราบเองก็ไม่ได้คนมีหน้าที่ปราบก็คือปราบจับก็คือหน้าที่จับที่เราทำเนี่ยคือเรากำกับวิธีของอำนาจรัฐเพื่อให้ประชาชนเขาคิดอย่างนี้สื่อคิดอย่างนี้นายกต้องทำรัฐบาลต้องทำข้าราชการต้องทำมันคือการกำกับวิธีของประเทศด้วยการพูดของเราไงและเราก็พยายามจะสะท้อนออกมานี่คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมเองในฐานะประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยก็จะได้รับทราบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะรับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะเพราะว่าไม่งั้นมันก็กัดก่อนประเทศไปเรื่อยๆประเทศจะพังไม่พังแหล่แล้วอยู่ยังไงครับในอนาคตถูกต้องไหมครับนั่นคือหน้าที่ของเราในการทำส่วนหน้าที่อีกอันนึงของอาจารย์ศิโรจน์ต้องมีหน้าที่ไปต่อใช่ไหมครับใช่ไหมฮะถึงเวลายังครับโอเคนะได้ครับอาจารย์ต้องมูฟใช่ไหมครับผมไม่เป็นไรผมเข้าใจเข้าใจไม่มีปัญหาโอเคเนาะเราขอเนี่ยมอบของให้อาจารย์ได้เลยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่ตู่อยู่กับผมแป๊บนึงเพราะผมมีประเด็นแม่อยากจะพูดถึงเรื่องของคุณพาวุฒิเหลือเกินออกมานั่นน่ะสิครับเดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวมารอบหน้ามาแก้มือรอบหน้าขออนุญาตนะฮะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ให้อยู่กับพี่ตู่ไปก่อนเพราะแกมีเรื่องอยากพูดเยอะหน้าตาแกยิ้มอยู่แล้วเนี่ยไมบาซินขอบคุณมากครับอุ้ยอโนสดนะครับแล้วก็แอปยูโนนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับส่งอาจารย์ก่อนได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดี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 ครับอาจารย์ศิโรจน์พอดีมีธุระต่อไปจัดการกันต่อไปคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วครับว่าเราทำอะไรได้บ้างเราก็ต้องแนะนำสื่อก็ต้องพูดให้ได้มากที่สุดมันสะท้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นคือสื่อกับภาคประชาชนคือการนำเสนอไปยังผู้มีอำนาจที่มีหน้าที่เราเนี่ยทำหน้าที่ได้เพียงแค่หน้าที่พลเมืองในการปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติ
หรือเนี่ยนะครับเรียกร้องให้คนมีหน้าที่เนี่ยทำสิ่งผิดให้กลายเป็นสิ่งถูก หน้าที่เราอยู่เท่านี้เราเกินมากกว่านี้นะครับเราก็ผิดกฎหมายให้เราได้ทำได้แค่เนี้ยแต่คนที่มีอำนาจมีหน้าที่เขาต้องไปจัดการกันต่อ เราก็คือเหมือนกระจกสะท้อนนะครับสื่อและประชาชนเนี่ยจะต้องมีหน้าที่บริบทอันเนี้ยนะครับไม่ใช่หมายความว่าเวลานั่งพูดเอาทำไมไม่ทำเองเหมือนสมัยก่อนตอนผิดตอนเรียกร้องให้ไปพูดในสภาบอกไปพูดได้ไงไม่ได้เป็นสสทำไมไม่มาพูดที่สภาบอกเข้าไปถูกตำรวจสภาจับสิวะฉันใดฉันนั้นก็เหมือนกันก็คือว่าคนต้องตั้งหลักณวันนี้เนี่ยครับเพียงแค่ประชาชนทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีในการนี้นะครับปกป้องผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองสื่อมวลชนก็ทำหน้าที่ในการสะท้อนในการรักษาผลประโยชน์ของชาตินะครับที่เหลือก็หน้าที่คนอื่นๆนะครับไม่ใช่ว่าคนคนเดียวจะต้องทำทุกหน้าที่กันเสียเมื่อไหร่ก็ในกรณีของการโกงสอบครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับคือยังศาลยังไม่ได้ตัดสินถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ที่เราตั้งข้อสังเกตว่าแล้วไอ้แบบเนี้ยขั้นตอนในการที่จะหาคนรับผิดชอบ แล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันทำไมยังไม่เริ่มหรือเริ่มแล้ว หรือมันยังไม่เข้ามาสู่แบบการพิจารณาอะไรคือเขามีการให้เหตุผลกันว่าคดีนี้เนี่ยปปชเนี่ยเป็นหลักทีนี้ถ้าฟังในส่วนปปชเนี่ยเขาขอใช้เวลา3 เดือน 6 เดือนทีนี้เวลามันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์คือผมเนี่ยนะครับอยากให้ทางรัฐบาลเองปปชตำรวจสอบสวนกลางส่วนไหนที่เป็นคดีลักษณะอดีตปลัดภูเก็ตไอ้นี่ต้องเอาตัวมาเข้าสู่กระบวนการเสียก่อนตัวอย่างที่เรายกชื่อเนี่ยครับต่างๆที่มีชื่ออยู่แล้วเนี่ยต้องเอาส่วนนี้ก่อนนะครับและส่วนอื่นขยายได้ต้องเอาตัวกันมาเสียก่อนไม่ใช่ว่าไปรอ3 เดือน 6 เดือนเขาไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อปปชเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับเพราะว่ามีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับถ้าเป็นข้าราชการก็157ที่เหลือก็เป็นผู้สนับสนุน149แต่นี่นะครับเวลามันไม่สอดคล้องกับความเสียหายผมยกตัวอย่างว่าเอาสมมุติว่าวันนี้เอาใน 15,000 ในปรากฏจับได้ 3,000 ว่ามีการทุจริตแน่นอน และก็จะเลื่อนลำดับเลื่อนเขาก็ยังสงสัยอยู่เพราะมีการจ่ายเงินเกินมาอีก 6,000 นะครับที่ยังไม่ได้ไม่ใช่ว่าลำดับถัดไปในมาจอเนี่ยไม่ได้แก้ไขปัญหาเลยเพียงแค่ทำทุกอย่างให้ตรงไปตรงมาเนี่ยและผมก็เชื่อว่าในจำนวน 9,000 คนที่ว่านี้ 3,000 คนตั้งต้นอย่างไรก็คลายความลับนะครับทุกคนรักตัวกลัวตายทั้งนั้นและไอ้พวกที่มาจ่ายเงินเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขอะไรนะผมก็เชื่อว่าพวกนี้ต้องไปกู้ยืมมานะครับต้องเอาที่ไปจำนองเอาที่ไปจำนำแล้วก็วางแผนจะไถ่คืนนะครับคนที่มีสถานะมีเงินไม่มีใครบ้าไปจ่ายเงินขนาดนี้หรอกแต่ว่าความที่อยากเป็นข้าราชการก็คิดถึงวิธีการถอนทุนตั้งแต่ประตูบานแรกแล้วเห็นไหมทีนี้พอกลไกมันเอื้อคือคนเนี่ยถ้าดีมันก็ต้องดีตั้งแต่วันแรกนะไอ้ประเภทชั่ววันแรกแล้วไปดีวันสุดท้ายนี่มีไหมหายากนะครับก็มีองคุลิมานสมัยพุทธกาลอยู่แต่ว่าข้าราชการถ้าเริ่มต้นเนี่ยว่ามันซื้อเข้าแล้วเนี่ยระหว่างทางมันได้โอกาสเงินถอนหมดเพราะฉะนั้นคุณตู่บอกว่าชั่ววันแรกไปดีวันสุดท้ายไม่มีแต่ดีวันแรกไปชั่ววันสุดท้ายมีไหมก็อาจจะมีเรียกว่าไอ้ดีแตกทีนี้ไอ้ระบบเนี่ยในบ้านเมืองเราเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยนะครับศาลเนี่ยกับอัยการทำให้เห็นแล้วว่าตั้งแต่สอบวันแรกเลยรู้ว่าใครจะได้เป็นประธานศาลฎีกาในช่วงอายุของเขาอัยการก็เหมือนกันและในระหว่างทางถ้าไม่ไปประพฤติชั่วร้ายแรงเนี่ยคุณก็เดินไปถึงแต่ว่าถ้าประพฤติชั่วร้ายแรงคณะกรรมการทั้งกตกอเขามีความแข็งแรงเนี่ยนะครับเขาก็ลงโทษลงทันระบบข้าราชการบ้านเมืองเรานั้นผมว่ามันต้องรอแบบรูปแบบที่ศาลทำนะครับเพราะตั้งแต่ตั้งต้นเอาคุณภาพมากกว่าจำนวนนะครับก็คือหมายความว่าจะสอบกี่หมื่นก็ตามแต่ทำข้อสอบได้100 กว่าคนก็เอาเท่านี้แล้วก็เปิดสอบใหม่แต่ว่าไม่ใช่ว่ากำหนดจำนวนแต่ว่าไม่กำหนดคุณภาพและท้ายที่สุดไอ้ระบบที่มาทั้งหลายเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าการใช้มหาวิทยาลัยสอบมีช่องว่างแล้วก่อนหน้านี้ธรรมศาสตร์ทำไมถอนตัวธรรมศาสตร์ก็รู้เหมือนกันว่าเหตุที่ถอนตัวคืออะไรนะครับทำไมไม่ไปต่อทำไมมหาลัยที่เคยเนี่ยนะครับส่งประกวดทุกครั้งนี้จึงไม่เข้ามาแข่งขันด้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับมันได้กลิ่นกันทั้งนั้นแหละนะครับเพียงแต่ว่า
พอมันมีเหตุแล้วตัวละครแป๊บเดียว ระดับตำรวจระดับปปชถ้าเอาจริงเนี่ยไม่เหลือหรอก ถ้าเอาจริงนะครับคุณผู้ ค ช รับ มผมขอมาอีกประเด็นหนึ่งสั้นๆนิดนึงนะครับแต่เป็นประเด็นที่ตอนนี้ร้อนแรงนะครับกระทบกับสายช้อปปิ้งออนไลน์เลยนะครับคุณผู้ชมอย่างน้องมะเหมี่ยวของผมเนี่ยมีสายช็อปออนไลน์เลยนะครับคือกรณีของคุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีที่เขาต้องไปชี้แจง ครับ นะครับกับ DSI นะคุณผู้ชมครับแต่เขาโพสต์ไว้น่าสนใจนะครับเอาเราแบ่งเป็นเรื่องๆเนาะ ครับ ส่วนที่ท่านต้องไปชี้แจง DSI เป็นเรื่องของท่านนะครับ แต่ผมเอาประเด็นที่ท่านโพสต์ออกมาน่าสนใจเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังนะครับเขาบอกว่าแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ข้ามชาติชื่อดังนะฮะอันนี้ก็คือพูดได้แหละครับเพราะมันเป็นข่าวแล้ว Shopee ครับหลังจากที่ผู้บริหารระดับโลกเพิ่งเดินสายเข้าพบรัฐบาลไทยและประกาศทุ่มงบ500 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือ SME ไทยเรื่องนี้คุณภาวุฒิมองว่าฉากหน้าอาจจะดูสวยหรูแต่ถ้าเจาะดูเงื่อนไขหลังบ้านแล้วจะพบความจริงที่น่าตกใจนะครับเขาบอกว่าเพราะเงิน500 ล้านบาทนี้เมื่อนำไปหารกับจำนวนร้านค้าที่มีถึง 1.2 ล้านรายในระยะเวลา6เดือนก็จะตกเป็นเงินช่วยเหลือร้านค้าเพียงแค่เดือนละไม่กี่สิบบาทเท่านั้นเวลาหารออกมาแถมเงื่อนไขการช่วยเหลือก็คือจะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้แค่10ออเดอร์แรกของเดือน10ออเดอร์แรกของเดือนยกเว้นค่าธรรมเนียมที่เหลือจัดเต็มนะฮะคุณผู้ชมและจำกัดเฉพาะร้านที่มียอดขายต่ำกว่า 10,000 บาทด้วยไอ้นี่คือคุณภาวุฒิโพสต์อย่างนี้นะครับนั่นหมายความว่าเงินก้อนนี้ไม่ได้ช่วยต่อลมหายใจให้กับร้านค้าส่วนใหญ่ที่กำลังจะตายเพราะแบกรับค่าธรรมเนียมที่แพงขึ้นเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่คุณภาวุฒิตั้งข้อสังเกตก็คือนี่ไม่ใช่งบช่วยชาติอย่างที่กล่าวอ้างแต่มันคืองบการตลาดครับที่ถูกนำมาเปลี่ยนป้ายชื่อใหม่เพื่อเดินเข้าทำเนียบรัฐบาลเป็นการซื้อเกราะคุ้มกันทางการเมืองคุณภาวุฒิพูดแบบนี้เพื่อให้รัฐบาลเกรงใจและไม่กล้าออกกฎหมายมาควบคุมแพลตฟอร์มข้ามชาติเหล่านี้แถมยังเป็นแผนปั้นร้านค้าเล็กๆให้โตขึ้นมาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของตัวเองในอนาคตเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวนะครับได้นกหลายตัวเลยครับเขาเขียนอย่างนี้นะฮะแต่ที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือพฤติกรรมที่เรียกได้ว่ามือซ้ายแจกเงิน500 ล้านแต่มือขวาเตรียมล้วงกระเป๋าเพิ่มเพราะหลังจากผู้บริหารแพลตฟอร์มเข้าพบท่านนายกแล้วเพียง9 วันเท่านั้นก็มีการประกาศปรับขึ้นค่าธรรมเนียมรอบใหม่ทันทีโดยจะมีผลในวันที่4 สิงหาคมที่ถึงนี้ตัวเลขค่าธรรมเนียมใหม่นี่โหดมากนะครับจากเดิมขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 18-19% นี่นะครับถูกปรับขึ้นพุ่งถึง 28.82%หรือคิดเป็นเกือบ1 ใน 3ของราคาสินค้าเลยทีเดียวซึ่งคุณภาวุฒิตั้งคำถามว่าขายของอะไรถึงจะได้กำไรมากพอที่จะเอาไปจ่ายค่าธรรมเนียมมหาโหดขนาดนี้ได้ผลกระทบที่ตามมาก็คืออะไรรู้ไหมฮะร้านค้าถูกบีบให้ต้องบวกราคาสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 20% เพื่อความอยู่รอดส่วนแพลตฟอร์มก็นำเงินค่าธรรมเนียมที่เก็บเพิ่มเนี่ยไปแจกเป็นโค้ดส่วนลดให้กับคนซื้อวงจรนี้ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ว่าถ้าไม่มีโค้ดก็จะไม่ยอมซื้อผู้บริโภคก็เสพติดโค้ดส่วนลดไปเรื่อยๆทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วราคาสินค้าหน้าแพลตฟอร์มมันเฟ้อและแพงขึ้นไปตั้งนานแล้วกลายเป็นว่าแพลตฟอร์มคือผู้กุมชะตาของการควบคุมกลไกราคาทั้งหมดไม่ใช่ร้านค้าหรือผู้บริโภคอีกต่อไปท้ายที่สุดคุณผู้ชมคุณภาวุฒิได้ฝากบทเรียนและข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลไทยว่าเมื่อทุนต่างชาติเดินสายมาหาถึงที่นะฮะรัฐบาลต้องทำหน้าที่เป็นคนตั้งเงื่อนไขเพื่อพลิกเกมเอาคืนไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นแค่ประธานเปิดงานเช่นการบังคับให้อัลกอริทึมช่วยผลักดันสินค้าไทยไปปรากฏหน้าแรกในต่างประเทศรวมถึงภาครัฐจะต้องไม่ใช่โทษทีฮะรวมถึงภาครัฐจะต้องไม่ใช้วิธีเดินสายจับมือดีลผลประโยชน์ทีละค่ายเพราะจะทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบทางการค้าแต่จะต้องดึงยักษ์ใหญ่ทุกค่ายที่พูดมาทั้งหมดทุกค่ายแหละมาร่วมเจรจาบนโต๊ะเดียวกันนะครับอันเนี้ยคุณภาวุฒิเขาวิเคราะห์แบบนี้แล้วมันน่าสนใจกับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์อยู่เช่นเดียวกันสายช็อปมันกลายเป็นว่าคนเสพติดโค้ดส่วนลดเท่านั้นร้านค้าอยู่ไม่ได้แล้ว คือเจ้าของแพลตฟอร์ม เหมือนเจ้าของบ่อนอ่ะ อุ้ย แม่จริงๆเวลาในคาสิโนเนี่ยนะครับคือสุดท้ายก็เก็บค่าตรงหรือแม้กระทั่งไอ้พวกเล่นฟุตบอลอะไรทั้งหลาย ครับ มันเสร็จค่าตรงกันหมดไอ้นี่ก็เสร็จค่าแพลตฟอร์มกันหมดนะมันไปบวกมูลค่าต้นทุนกับสุดท้ายรายได้หลัก ก็ไปอยู่ที่เจ้าของแพลตฟอร์มซึ่งเขาแทบไม่มีต้นทุนอะไรแล้วแต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้ารูปแบบไหนในจำนวนล้านสองที่ว่านี้นะครับมีต้นทุนและอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก ครับ คือผมเนี่ยเขาก็มองโลกในแง่ดีอยู่ว่า การที่ผู้ประกอบการช้อปปี้ซึ่งชื่อมันใหญ่เนี่ยมาเจอรัฐบาลเอาละก็พอรับฟังได้แต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ย
นะครับรัฐมนตรีที่ต้องทำหน้าที่ที่เขาจะต้องไปตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการนั้นนะผมว่านี่นะครับเขาก็ต้องตามหลังไป เพราะดูเนี่ยนะครับไอ้ที่ให้500เป็นให้ตามยอดตามเปอร์เซ็นต์แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเพิ่ม แล้วก็ไปมีช่องเนี่ยนะครับที่ไปทำเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อจะยกฐานะแต่ว่าทั้งปวงทั้งอะไรก็แล้วแต่คือหมายความว่าเหมือนจะให้500แต่ดึงกลับ 2,000 อะไรประมาณนั้นชั้นใดชั้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าบางทีรัฐเองก็ต้องคิดแพลตฟอร์มของรัฐเหมือนกันนะถึงเวลานะถ้ามันไม่ไหวกันจริง ๆ ที่จะช่วยผู้ประกอบการของประเทศไทยเนี่ยนี่ไงแต่ว่ามันก็ต้องยกระดับ ใช่ใช่ ก็คือหมายความว่าเพราะคนไทยเรามีความทำไมต้องไปไอ้แพลตฟอร์มเนี้ยมันก็ต้องทำให้คนไทยเกิดความเชื่อเอาแพลตฟอร์มของรัฐนะครับค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยนะครับมันก็มีความเป็นธรรมเพราะว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มของเหล่านี้ที่ว่านี่เขามาก่อนคนก็ไปเสพติดกดตรงไหนก็เจอตรงนั้นอ่ะจนกระทั่งคนมีความสุขเลยนะครับอยู่บ้านแล้วก็สั่งสินค้าเสพติดกันจริงๆนะครับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งนั้นแต่ว่ามันไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการเลย อันเนี้ยคือไม่ได้โทษทางด้านของแพลตฟอร์มนะเพราะเขาดำเนินธุรกิจของเขา เป็นธุรกิจของเขาได้กำไร ไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ประเด็นคือที่คุณพาวุฒิตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตก็คือหน่วยงานของภาครัฐเราเองอะว่าเราจะมีวิธีการยังไงเพื่อที่จะให้วินวินทุกฝ่ายนั่นคือหน้าที่ของรัฐบาลเขาเรียกว่าให้มันอยากเกินควรให้มันสมแก่เหตุ อะไรอย่างนั้น นะครับมันเป็นธรรมระหว่างกันแต่ว่าตอนนี้มันไม่เป็นธรรมนะมันดูเหมือนว่านี่นะครับจะเป็นธรรมดูเหมือนว่าใจให้ก่อนแต่ว่ายังไม่ทันทำอะไรก็ดึงกลับเร็ว และดึงกลับหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยนี่เป็นความตั้งใจนะครับอันนี้คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart คือไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาพยายามที่จะในช่องทางเนี้ยมันมีสินค้าไทยเต็มไปหมดและนะครับคือแพลตฟอร์มนี้ผมว่ามันต้องยกระดับแล้วต้องมีแรงจูงใจ ใช่ครับ อาจจะต้องใช้เวลาแต่ปัญหาว่าถึงที่สุดคนไทยบางทีมันก็ต้องมีเอกราชเรื่องแบบนี้เหมือนกันมันอยู่ดีๆเนี่ยนะครับหมายความว่าคือผมเองก็เห็นคนค้าขายที่ผ่านช่องทางนี้เนี่ยนะครับคือปรากฏว่าตัวเองเนี่ยได้รับผลน้อยกว่าเจ้าของแพลตฟอร์มและพอมันเกิดกรณีนี้ดูเหมือนว่าเขามีความเมตตาให้แล้วแต่ความจริงมันเร็วไปเอางี้ถ้าไปถามผู้ประกอบการที่ขายของในออนไลน์เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดแล้วครับแม้แต่อาจารย์เบียร์ที่มาครั้งที่แล้วว่าอาจารย์เบียร์ก็ขายของไลฟ์ออนไลน์แกก็พูดตัวเลขเขาก็บอกไงแกก็บอกเลยว่าโอ้โหโดนค่านู่นค่าทำเนียมนู่นเลยแบบอยู่ยากเหนื่อยจริงแล้วในก่อนหน้านี้แต่ว่าถ้าแพลตฟอร์มของรัฐถ้าทำดีๆระดับที่ไปเท่ากันเนี่ยใช่ผมว่าก็เถิดเทิงนะผมว่าลืมตาอ้าปากกันได้อันนี้ก็เป็นความพยายามในการที่จะ Thailand Postmart จริงๆเราช่วยผู้ประกอบชุมชนแล้วก็ SME ไทยมานานแล้วนะครับในแพลตฟอร์มนี้พอดีมันมีโครงการไทยช่วยไทยเพิ่มมาได้ SME ไทยนี่คือความตั้งใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเข้าไปนะฮะเข้าไปดูนะ Thailand Postmart ลองดูดีแล้วเจ้าพาวุฒิก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยก็แต่เรื่องที่เขาต้องไปชี้แจงดีไซน์เขาก็ต้องว่ากันไปนะก็ยังจะต้องเหนื่อยอยู่เขาต้องว่ากันไปนะตรงนั้นว่ากันไปนะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะไหนๆก็ไหนๆละขายของต่อ นี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับมอบให้คุณตู่นะครับแต่คุณผู้ชมขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถนะฮะเราต้องสู้กันต่อไปคุณผู้ชมต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆนะครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างไม่เถียงนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะทาสแมวปะทาสแมวนะครับ การเลือกอาหารแมวสักมื้อมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆคุณผู้ชมครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวเมียวเมียวถูกปะออกเสียงถูกไหมเมียวเมียว ครับ เมียวเมียว ก็ อีกหนึ่งตัวช่วยครับสำหรับคนรักแมวเมียวเมียวอร่อยมีประโยชน์นะฮะสารอาหารครบถ้วนนะครับและสมดุลถูกใจเหมียวนะครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้หาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวครับขอบคุณมากๆครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษต้องเมียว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  ภาษาอังกฤษเขาเอา MEOW นะ มัน ครับ ปัญหาว่าพูดกับแมวชาติไหน ใช่เหมียวเหมียวครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเหมียวเหมียวที่อยู่เคียงข้างถมไม่เถียงนะครับต่อกันที่เพราะห้องน้ำที่ดีนะครับสะท้อนภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิโรโนผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายนะครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดนะครับและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอป Sireno หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com thailandpostmart.com นะครับชื่อร้าน Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆนะครับแอป Sireno นะครับมอบให้กับพี่ตู่นะครับ ครับขอบคุณครับ มากๆ ครับ เรียบร้อยนะครับขอนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับใครกำลังมองหาสินค้าดีๆจากผู้ประกอบการไทยโดยตรงเลยนะครับพลาดไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือโครงการไทยช่วยไทยเพิ่มมาได้ SME ไทยจัดแคมเปญพิเศษลดแรงนะครับ 50% สูงสุดถึง 3,000 บาทเลยนะครับเมื่อช็อปสินค้าจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่าน Thailand Postmart นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าซื้อสินค้ามูลค่า 6,000 บาทจ่ายเพียง 3,000 บาทฮะครึ่งหนึ่งไปเลยนะฮะคุณผู้ชมคุ้มขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะครับแคมเปญมีวันนี้จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะคือวันพรุ่งนี้ครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ2 วันสุดท้ายอย่ารอช้านะครับรีบเข้าไปช็อปรีบใช้สิทธิ์นะครับก่อนหมดเวลาและร่วมสนับสนุน SME ไทยไปด้วยกันนะครับที่ thailandpostmart.com Thailand Postmart นะครับสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับช็อปเลยฮะช็อปเลยครับ Thailand Postmart นะครับคุณผู้ชมและที่ผมแนะนำสินค้าตอนนี้ขึ้นคอมเมนต์ใช่ไหมพินคอมเมนต์ไว้ป่ะช็อปสินค้าชนอโรมาทิกฟินนะฮะ กดเข้ามาเลยนะครับ Thailand Postmart นะครับเครื่องหอมชนอโรมาทิกนะครับคุณผู้ชมเอาละมาถึงวันนี้มาถึงตอนนี้ก็คุณผู้ชมครับเราคงต้องติดตามสถานการณ์การเมืองไทยอย่างต่อไปแล้วก็เป็นความท้าทายของรัฐบาลที่ต้องกอบกู้วิกฤตศรัทธานะที่สังคมก็ตั้งข้อสงสัยในหลายๆประเด็นหลายๆเรื่องนะครับว่าจะจัดการอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของการโกงข้อสอบถ้าจัดการได้อย่างชัดเจนนะครับไม่เว้นถูกต้องไหมครับอันเนี้ยกู้วิกฤตศรัทธาแล้วผมจะพูดอวยชมรัฐบาล3 วัน 3 คืนแน่นอนครับเพราะว่าในวิกฤตมีโอกาส ครับนะครับก็ใช้โอกาสในวิกฤตให้เป็นอย่าไปทำให้โอกาสเป็นวิกฤตนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยมันก็จะสร้างภาวะของการเป็นผู้นำผมยกตัวอย่างสั้นๆว่าเอาเลือกตั้งผู้ว่าชัดชาติเรื่องงานอะไรคนอาจจะอธิบายได้ไม่ครบแต่ว่าคนเห็นชัดชาติทุกครั้งไม่ว่าตึกถล่มรถไฟชนรถเมล์นะครับดินถล่มจะทุกเฟรมจะเห็นหน้าชัดชาติและไม่มาแถลงข่าวแบบมักง่ายอยู่จนกระทั่งบริหารการจัดการแล้วเสร็จเห็นไหมว่าสถานการณ์เวลาเขาจะสร้างคนทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันมีวิกฤตก่อนนะตึกถล่มมันก็เป็นวิกฤตนะครับหรือว่าดินถล่มก็เป็นวิกฤตชั้นใดชั้นนั้นนะครับว่าประชาชนเขามองในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตจะเป็นนะครับตัวที่พิสูจน์ของคำว่าผู้นำครับผมวันนี้ขอบคุณคุณตู่มากๆเลยนะครับที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามแล้วส่งข้อความกันเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณมากครับเรามาช่วยทำให้ประเทศชาติเราแข็งแรงกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ